มทำบุญถวายจุลกฐินมหาทานในวันนี้โดยพระเจ้าในนามคณะสัตยาและบรรจงขอบคุณนะคะเจ้าเอามาร่วมสร้างกำแพงด้วยกันนะเจ้าในวันนี้นะเจ้านักเรียนโรงเรียนศรีจันทร์วิทยาค่ะมาแล้วนะเจ้าเรียนเชิญคุณครูนั่งได้นะเจ้าเดี๋ยวขอรายการแสดงตัวนะเจ้าน้องมิ้นเดี๋ยวมาแจ้งรายการครูโดยนะลูกเครื่องเสียงจะมีหน้าเวทีนะเจ้าเรียนเชิญอาจารย์แก้ทุกหวยปั่นหอย2 ตัวเส้นได้นะเจ้าเอาเพลงมาขึ้นได้นะเจ้าตอนนี้ประมาณเนี่ย10 กว่านาทีนะเจ้าเดี๋ยวเขาจะเริ่มเดินขบวนนะเจ้าแล้วก็ย้ายเดี๋ยวจะเคลื่อนขบวนกันที่โรงเรียนว่าน้ำจังขึ้นอยู่ด้านต้นยังไม่ถึงตรงหน้าเอาโต๊ะผ้าไหนหน้ากุฏิเลยขอเรียนเชิญและยินดีต้อนรับแขกทุกท่านนะเจ้าเข้ามาสู่บริเวณงานแล้วเบี้ยหมูคูปองนะเจ้าอยู่ด้านหน้าเวทีนะเจ้าเบี้ยได้20 บาทนะเจ้าซื้อการปลอดโคบุญได้บุญนะเจ้าได้บุญตัวนะเจ้าพอหน้าขี่หน้าเวทีเดี๋ยวจะมีการแสดงต่างๆทั้งชมนะเจ้าบอกว่าจะเป็นโรงเรียนศรีจันทร์วิทยาคารก็จะมาฟ้อนรำบอกว่าจะเป็นโรงเรียนเพื่อชีวิตก็จะมาฟ้อนเต้นชนเผ่าอาขาจะเป็นยังไงนะเจ้าและกิจกรรมเยาวชนทำบ้านน้ำจำแล้วก็โรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวแดงแล้วก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำจำโดยนะเจ้าวันนี้กิจกรรมมีหลายอย่างเพราะว่าจะเป็นฟ้อนดาบกองสวัสดิ์ชัยนะเจ้าจะไปฟังปิ๊กกันนะเจ้าถ้าฝนมามีละฝนไปนะเจ้าอยู่ใต้ฟ้าตกหัวมานะเจ้าเนาะยินดีต้อนรับนะเจ้าสวัสดีครับท่านแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาถึงบริเวณวัดน้ำจำเรียบร้อยแล้วนะครับอีกประมาณสัก10 นาทีนะครับเราก็จะไปรวมพลกันที่สนามโรงเรียนนะครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับได้มาร่วมทำบุญนะครับทอดกฐินนะครับเป็นจุลกฐินนะครับก็นับว่าเป็นโอกาสที่นะครับสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเราชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่นะครับสละเวลานะครับมาร่วมงานนะครับจุลกฐินนะครับวันนี้ก็จะมี2 ภาษานะครับทั้งภาษาพื้นบ้านและก็ภาษาไทยนะครับเนื่องจากนะครับแขกที่เดินทางมาร่วมจุลกฐินในครั้งนี้นะครับก็มาจากหลากหลายนะครับมาจากกรุงเทพมาจากอยุธยาครับวันนี้ก็
ได้รับหน้าที่กับครูอุไรวันนะครับได้เป็นนะครับพิธีกรนะครับบนเวทีดำเนินรายการนะครับครับช่วงนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับไปรวมพลกันที่สนามโรงเรียนนะครับเพื่อเราจะได้ตั้งขบวนนะครับนะครับต้นไฟเข้ามาสู่ประรำพิธีนะครับสำหรับแขกผู้เกียรติทุกท่านเดินทางมาถึงนะเจ้าเข้ามาบริเวณงานวัดน้ำจำแล้วนะเจ้ามาที่หน้าเวทีได้นะเจ้าซื้อเบียร์มาได้นะเจ้าเบียร์ละ20 บาทนะเจ้าซึ่งจะนำไปจ่ายรับจ่ายการพวกรวมนะเจ้ามีกับข้าวหลายอย่างไปการเดินเที่ยวเดินชมได้นะเจ้าสำหรับขนมของท่านดร.นะเจ้าด้านกลางนะเจ้าสำหรับโรงทานขนมท่านดร.นะเจ้าเดินมาเข้าแถวรับได้นะเจ้าท่านโรงทานนะเจ้าขอบคุณเจ้าส่งขึ้น
เอาไหมเอาส่งมาให้เอาไหมเอาเบรกว่ะเอาล้อสามล้อเทียมมาส่งสามล้อเทียมขอเชิญพระราชทานของเราเจ้าข้าตึงใกล้ตั้งไก่สถาอุปถากถึงเจ้าของวัดน้ำจำเอาก็ดีเชิญไปที่ส่วนฝ้ายมงคลเศรษฐีเนอะจะได้เริ่มละ ชุดกฐินนี้จะต่างจากมหากฐินนะครับมหากฐินนี้ก็จะมีระยะการเตรียมการ1 เดือนนะครับหลังจากที่ออกพรรษานะครับถ้าหากว่าเป็นชุดกฐินนั้นนะครับก็จะต้องมีเวลาเตรียมการแค่24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับจะมีการเตรียมฝ้ายจอฝ้ายจอแล้วก็รถโอ้ตัวอันไหนอ่ะผมเลยปั้นนี่ให้ล่องละล่องเนื้อหาลักเลยไม่โมทนาสาธุเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร
น้ำมันเด่นมาจัดการนะหลวงพี่ถามคนเดียวหนึ่งมาเด่นไปพูดเนี่ยสามสี่เลยพูดเนาะสามสี่แล้วพูดได้ก่อนเอาอายุเนี่ยเอาอายุเนี่ยพระเจ้าเนี่ยอยู่แบบอื่นมาได้แล้วก็พูดกับสายไปไหนก็ได้เพราะอ่ะไปเลยไปน้ำพุน้องมันไม่ใช่คนอ่ะก็ไปหลังหน่อยตัวน่ะมันโดนเขาตั้งหลังก็ไปตั้งหลังหน่อยเอาวางงี้ได้กันเด้อวางกันเด้อคอยล้างแผ่นแม่วันน้ำพาคอยล้างแผ่นวางมาได้เด้อสักบ้านคนเดียวเด้อเอาไปพูดนี่โมกี้กันดิ
วันนี้จุลและกฐินวัดน้ำจำนะครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ครับขออนุญาตเอาพี่น้องบ้านเฮาช่วยกันยกเก้าอี้เนิกมาตั้งบริเวณหน้าประรำพิธีต้นฝ้ายนะครับบริเวณเครื่องบัตรปรีบวงสรวงนะครับเดี๋ยวแห่งสักกรรมหนึ่งเราจะได้เริ่มประกอบพิธีในการอ่านองค์การปูชาเทวบุตรเทวดาเทพไทยเทวา สวนฝ้ายเป็นใหญ่โตมโหฬารนะครับ ของวัดน้ำจำตำบลร้องมัวแดงอำเภอสันกำ ไฟ แพงจังหวัด ปลูก เชียงให ไฟ ม่ นักขนาด วันนี้ถือเป็นโอกาสดีฟ้าเปิดนะครับเป็นนิมิตหมายอันเป็นมงคลเทวบุตรเทวดาจะได้ลงมาประตาอนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาวัดน้ำจำตังไก่และตังไก่บอกว่าพี่น้องจากกรุงเทพพระมหานครพี่น้องจากต่างจังหวัดต่างอำเภอลูกหลานตันเต้าที่ได้สระปัจจัยร่วมกันเป็นบริวารกฐินนะครับมีตึงสลากองสลากองจังฟ้อนนางรำวันนี้ก็มาร่วมกันนะครับได้มาโหรีได้ทำการปูชาถวายมือฟ้อนถวายเทวบุตรเทวดานะครับเพื่อนบอกว่าวาระการกินการตานใดเพื่อมีการสักการะบวงสรวงบอกกล่าวปกเป่าเทวดาจักได้เกิดนิมิตอันเป็นมงคลแก่บ้านจองห้องหอสถานที่วัดวาอารามนั้นจะได้บังเกิดความสุขความทุกข์จะหายไปจะได้มีโชคมีลาภภาพแพ้ข้าเซิร์กซักถรูวันนี้อนุโมทนากับสถาทุกท่านทุกคนเกิดนะครับผู้นำมีเบอร์2นะแม่นี่พอพูดหน่อยก็ยังไม่เห็นแล้วเอาตัวอย่างก่อนไปหน้าไปเนี่ยใครยุ่งเขาจะพุ่งนะว่าพุ่งกับพุ่งคนย่างหน่อยไปต่อพุ่งกับเอายกลงมาครับขณะนี้ใกล้ถึงเวลาที่เราจะได้ประกอบพิธีอันเป็นมงคลแล้วนะครับหากพี่น้องศรัทธาคนเฒ่าคนแก่ป้าน้อยป้าน้ำลูกเต้าหลานเหลนคนใจคนยิงได้ยินเสียงนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับที่บริเวณหน้าประรำพิธีต้นฝ้ายโต๊ะบวงสรวงนะครับเครื่องสังเวยต่างๆนะครับแต่แล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับโดยเหตุปัจจัยวัตถุประสงค์นั้นก็เพื่อที่จะบัตรปรีหรือการอัญเชิญเทวดามารับหรือมาเสพสังเวยของอันเป็นมงคลนะครับแล้วมาอำนวยอวยพรอำนวยอวยโชคคือการทำพิธีงานบุญนะครับเพื่อได้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีตามวัตถุประสงค์นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มาถึงบริเวณพิธีแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญได้ทางคณะกรรมการบ้านเฮานะครับเปิดเอากันเป็นกันนะครับมีความสามัคคีนะครับได้เตรียมเก้าอี้เอาไว้เพื่อถ้าบักปอก็เอามาแหมนะครับคนถ้าจะหลายนะครับถ้าบักปอก็ยกมาแถมวันนี้พี่น้องต่างบ้านใกล้บ้านไกลนะครับอาจจะได้มาร่วมนะครับการทำบุญนะครับกฐินนะครับมหาทานนะครับของวัดน้ำจำอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยปฐมนะครับต้นบารมีก็คือหลวงปู่ครูบาแก้วชยศรีโนอันเป็นที่เคารพสักการะนะครับเป็นพระสงฆ์หรือเกจิครูบาอาจารย์นะครับล้านนาของเขานะครับที่มีลูกศิษย์ลูกหาหรือมีผู้ที่รู้จักนะครับคบค่อยบ้านค่อยเมืองถึงประเทศและต่างประเทศนะครับในบารมีของครูบาแก้วชยศรีโนนั้นนะครับถือเป็นเกจิอาจารย์หรือครูบาเท่านะครับที่ทรงวิทยาคุณวิทยาคมนะครับผู้ทรงภูมิความรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยตำราของหลวงปู่ครูบาแก้วนั้นก็ได้แพร่หลายนะครับโดยเฉพาะนะครับตะกุด7 รอบครูบานั้นเป็นตะกุดที่มีความขลังคงศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งนะครับและวัตถุมงคลอันเป็นรูปของหลวงปู่ครูบาหรือแม้แต่จะเป็นยันเป็นเตียนเป็นอย่างต่างๆก็ถือว่านะครับมีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษเพราะฉะนั้นนะครับโดยวันนี้เราจะได้เจิญบารมีงานของหลวงปู่นะครับครูบาแก้วชยศรีโนนะครับได้มาเป็นเป็นประธานอนุโมทนาการปกปักรักษาการกินการทานของวัดน้ำจำนะครับตามฮีตเก่าโบราณที่ว่าบ้านเฮามีกินมีตานก็จะมีการดาขันนะครับมีการตานมีการบอกกล่าวหลวงปู่ครูบาแก้วนั้นเป็นปัทมะเบื้องต้นหรือเป็นเป็นกัน
สำหรับในการสักการะบวงสรวงในวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบพื้นเมืองล้านนานะครับแบบพอสังเขตนะครับมอกปกเป่าเจิญเทวดามาพระตานุโมทนา เพราะว่าเรายังมีพิธีการหรือกิจกรรมนะครับต่อเนื่องแห่งหลายอย่างหลายประการนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้กระชับเวลานะครับเพื่อทุกท่านทุกคนได้ร่วมกันอนุโมทนารับพรจากเทพบุตรเทวดาทั้งหลายนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียนเชิญทุกท่านนะครับเรียนเชิญที่หน้าบริเวณประรำพิธีนะครับครับเทวดาสักน้อยเนาะสัก3 นาที 5 นาที หลังจากนี้เราจะได้อย่าเป็นนักร้องจากนี้เราจะได้พระอาจารย์ขนมคำจะได้โอกาส9 ทั้ง 4แล้วก็ที่อาจารย์บุญยังเป็นลูกน้อยอ่างผ่านมาฟังเลยอย่างห้ามในหัวเทวดาไหลมาเลยแล้วก็ขออนุญาตสำหรับผู้ที่จะเกี่ยวข้องขอมีเฉพาะให้น้อยเนาะช่างภาพผู้เข้าไปอยู่ตรงไหนได้เผื่อเอามาชมกันพอทายกันอยู่ข้างๆโอกาสนี้จะได้ตามผู้ฟังเพียงเพื่อบูชาเต้าทั้ง 4โอกาสนี้ก็ขอเจริญพรท่านนายกสวัสดิ์คติคุณแทนของเอาเจ้าข้าเข้ามาตามเตียงเนอะขอเชิญท่านนายกขอเชิญพ่อหลวงตัวพ่อหลวงโอ้โหพ่อหลวงจันเป็นโม5 ตัวเสียดายตั้งแต่วีรพงศ์กันนะหน้าตาตกในเนาะ3 ท่านพี่โกมาเลยพี่โก
วาธรรมเมจักรวาสัมเมจักรวาอิโกธานะโตยาปรัมปราอิมัสมิงสุจักวะเลสุเทวดายังมุนิวาราปัจจนาคาโมเมสุนันโตสุนันโตโกโตสังฆาโยนุราปยาเทวดาจังทุโกตุตุพยาธาตาปัสสะยะจาวันโมกดีพยาเทวากาโตรักษายังอุไตปดีพยาวิโรปกาโตรักษายังอุตวันโมกดีพยาตุรักษายังอุตปดีพยานิตาเจ้าว่าเป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่เทวดาดวงสวรรค์จันทร์ว่ามีเต้าทั้งสี่เป็นเต้าเป็นปลาใช้คำใดไม่มีเต้าวาดุละเป็นนางของมีเป็นสมบัติมานีสมณะสัทธาลาสัทธาวัฒนธรรมตลอดถึงหลักศีลหลักบุญก็ขออาราธนาจังทั้งหลายได้ติดด้วยกรุงหาละเอาเงินสักการะจากวันนี้อันตุลาทั้งหลายมานีสมณะสัทธาเทวดาสัทธาก็ยังจำทุกคนทุกคนรอบด้วยนักศีลนักปัญญาแก่ทั้งหลายว่าผู้นี้ได้รับวิธีการก็ดูละกันที่ผู้นี้มีอาการและมีอาการทั้งหลายก็อาการรวมรวมนี้ของผู้นี้มาในขอในเจ้าที่อาการทั้งหลายได้อยู่บนใจว่าเลยฐานะที่มีอาการและมาที่นักวิธีกิจก็สบายก็ดีอาทั้งหลายก็ขอถวายส่วนบุญที่ไปเกิดจากสมบัติเอาเงินเกิดกับนางกรณีผู้เป็นสักขีพยานญาติได้มาบุกปักรักษาสมณะสัพพะราชสาวัฒนจำทุกตนทุกคนตลอดถึงได้บุญคือผู้ทุกคนทุกตัวสัพพยาเวทสุวรรณสุดามาผู้จำบุญและจำบาปเป็นทำลายมาไล่จำไรทำลายคุณดีเคยดีเป็นทางเป็นบ้านเป็นแห่งตาทั้งหลายเขาคุณงานทั้งหลายอยู่ทุกสวัสดิยาเป็นใครใจหนาวคือเมื่อจากไปจากการสมบูรณ์ตลาดทั้งมวลที่ประกอบไปด้วยทองของเงินทางจ้างบ้านทองลายแก้วแหวนเจ็ดสีเขาเมืองเขาสารกันพร้อมบริวารสามคนจำได้ครับการนานาเยี่ยมยุคการการจะมีเรื่องแค่ดีดีปฏิบัติถ้ามีดีตาบาเนกาเนมันทำการส่งวันตาที่ตาบาลายาตาตาตาบาตางานที่ตัวหายปฏิบัติตามีดีตาบาเนกาเนมันทำการส่งวันตามีตาบาลายาตาตาตาบาตางานที่ตัวหายปฏิบัติตามีดีตาบาเนกาเนมันทำการส่งวันตามีตาบาลายาตาตาตาบาตางานที่ตัวหายปฏิบัติตามีดีตาบาเนกาเนมันทำการส่งวันตามีตาบาลายาตาตาตาบาตางานที่ตัวหายปฏิบัติตามีดีตาบาเน ครับวันนี้ก็นานบ้านเราก็ได้ทำการโอกาสอันเชิญเทวบุตรเทวดาทั้งกันสี่ที่เรียบร้อยในลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะได้นำทุกท่านเข้าสู่พิธีการในการสักการะบูชาเทวบุตรเทวดาแห่งขั้นตอนหนึ่งคือการถวายเครื่องสักการะบูชาและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร.นักขจินเก่งทรัพย์ทรัพย์อุปจักรราศีบ้านไร่แสนลักษณ์จังหวัดชัยภูมิจะได้เป็นตัวแทนในการจุดธูปเทียนที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงพระสักการะบูชาขอเรียนเชิญครับขออนุโมทนาผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญทั้งสองท่านที่ได้เดินทางมาร่วมในการบวงสรวงสักการะ
ค์20แบงค์100แบงค์500แบงค์พันแล้วแต่เจตนาแต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นท่านละ2 ใบเดี๋ยวผมจะนำทุกท่านอธิษฐานขอพรกับเทวดาและจะให้มาเหน็บที่ใบายสีโต๊ะบวงสรวงเพื่อเป็นการสักการะบูชาเทวดาขอพรขอความร่ำรวยขอความสวัสดีมีชัยขอโชคลาภเงินทองขอความคุ้มครองป้องกันภัยกับเทวดาทั้งหลายเรียนเชิญทุกท่านนำปัจจัยขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแบงค์20แบงค์100แบงค์500แบงค์พันแล้วแต่เจตนาของท่านแต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นจำนวน2 ใบเดี๋ยวจะให้ท่านนำมาเหน็บที่ใบสีข้างซ้ายเป็นใบสีหนุนดวงข้างขวาเป็นใบสีค้ำดวงเมื่อทุกท่านนำขึ้นมาแล้วพนมมือขึ้นนะครับตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปกล่าวตามนะครับพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้าชื่อนามสกุลตัวเองครับขอสักการะบูชาพระรัตนตรัยเป็นสรณะเทวบูชาข้าพเจ้าชื่อนามสกุลตัวเองครับขอสักการะบูชาคุณพระเทวดาทั้งหลายขอสละปัจจัยของข้าพเจ้าจากการประกอบสัมมาชีพโดยความสุจริตเพื่อสักการะถวายบูชาเทวดาทั้งหลายเนื่องในงานจุลกฐินมหามงคลของวัดน้ำจำอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ขออานิสงส์นี้ให้เทวดาทั้งหลายปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัวให้มีความสุขความเจริญประกอบด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติให้งานเดินให้เงินมีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีปราศจากทุกโศกโรคภัยทุกประการอธิษฐานในใจด้วยนะครับเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วเรียนเชิญท่านทุกคนนำปัจจัยมาเหน็บที่ใบสีซ้ายและขวาเรียนเชิญเลยครับนำมาเหน็บด้วยตนเองได้เลยครับหรือท่านใดไม่สะดวกสามารถฝากกันมาได้ครับในระหว่างที่ท่านเหน็บที่ใบสีให้ท่านชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านด้วยคำอธิษฐานด้วยขอให้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้เกิดวันที่เท่านี้วันนี้มาร่วมบุญสลากปัจจัยขอจงมีแต่ความสุขความเจริญที่ใบสีนะครับขอให้มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาขอให้เงินทองหลั่งไหลมาเทมาดั่งสายน้ำไม่เหือดแห้งขอให้ปราศจากทุกข์ขอให้ปราศจากโศกปราศจากโรคภัยขอให้งานเดินเงินมีเป็นเศรษฐีมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปด้วยเดชะบารมีแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณพระเทวดาทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครองอันตรายป้องกันภัยอำนวยโดยพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวชื่ออะไรนามสกุลอะไรอย่าลืมชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอให้แคล้วคลาดขอให้ปลอดภัยขอให้ร่ำรวยให้มีโชคลาภเงินทองให้มีเหลือกินเหลือใช้ในวันนี้ข้าพเจ้าสละปัจจัยนี้ขอให้กลับมาหาข้าพเจ้า100 เท่าพันทวีด้วยเถิดแยกกันเด้อมี2 ใบทางซ้ายกับทางขวานะครับทางซ้ายกับทางขวาก็จะไปลู่กันใจเย็นๆจิตใจต้องเป็นสมาธิภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆข้าพเจ้าขอสละเงินทองจากข้าพเจ้าหามาโดยความสุจริตนี้ปูจาเทวดาขอให้ข้าพเจ้าและลูกหลานตานเต้าทั้งหลายทุกผู้ทุกคนเมื่อร่ำเมื่อรวยเมื่ออยู่ดีมีสุขทุกคนเทินนะครับเสร็จแล้วเรียนเชิญกลับนั่งประจำที่นะครับตะกี้พ่อนานเฮาได้ปกเป่าเจิญเทวดามาเรียบร้อยแล้วกับเดียวเฮาจะได้ถวาย
นะครับผลหมากละไม้เครื่องสักการะบูชานะครับก็เดี๋ยวผมจะได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายนะครับอันนี้ปิ้งย่องนะเนาะ กราบสาวย่องปัดตามเนาะอนุโมทนาทุกท่านทุกคนนะครับเนาะต่อไปนะครับจะได้กล่าวคำถวายเครื่องบวงสรวงเรียนเชิญทุกท่านนั่งประจำที่นะครับเดียวก่อนเนาะเชิญครับเชิญครับ ใบเสียแค่ใบ เสียบตรงใต้ตรงขวาได้เนอะแล้วนะประทัดเพียงเนอะทรงเทวบุตรได้กว่าดาขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณพวกพงที่รักษาต้นฝ้ายนี้ไว้ครับเรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับเขาจะว่านะโมพร้อมกัน3 จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปกล่าวตามนะครับพุทธบูชา พุทธบูชา ธรรมบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา สังฆบูชา เทวบูชา เทวบูชา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ชื่อนามสกุลตัวเองครับ ขอสักการะบูชา ขอสักการะบูชา พระเทวดาทั้งหลาย พระเทวดาทั้งห ด้ว ลาย ย ดอกไม้ธูปเทียน ด้วยดอกไม้ทูบ บาย เทียน สี บายสี ผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้ตามฤ และ ดู สิ่ กาง ล ของ และสิ่งของ อันเป็นบริวาร อันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ หลายเหล่านี้ ขออัญเชิญ ขออัญเชิญ พระเทวดาทั้งหลาย พระเทวดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันปกปักรักษา อันปกปักรัก พระ ษา พุทธศาสนา พระพุทธศาส ปก นา ปักรักษา ปกปักรักษา วัดน้ำจำ วัดน้ำจ อำเภอสันกำแพง ำอำเภอสัน จั กำ ง แพ หวั ง ดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ตลอดจนถึง ตลอดจน บา ถึ รง มี บารมี หลวงปู่ครูบาแก้ว หลวงปู่ครูบา ชัยยะเสโน ชัยยะโน และเทวดาทั้งหลา และ ย เทวดาทั้งห สิ่ง ลาย ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เสื้อวัดเสื้อวา เสื้อวัดเสื้อ เท วาว าอารักษ์ เทวา จงเสด็จมา จงเสด็จ รับ มา เครื่องสักการะบูชา รับเครื่อง ข สัก อง การะ ข้าพ บูชา เจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย พาหูบุพัง สักการะวันทะนัง สักการะวัน พรหมเมธพรหมบัง ผมเนตร อินท บั ราลัง อินท เท ราลัง วานัง เทวานัง อาจาริยะ อาจาร เท ย์ วธรณีคงคานัง เทวะธร สัพ ณี พะ ของ เท ข้าว านัง สัพพะเทวานัง เทวตา เทวตา อาคันตุกา อาคันตุ สาก ะ ธุกัง สาธุ พุ กัง นิวระ พุทธิว ว ระ จนัง วัจนัง ครูอาจาริยัง ครูบาอา นั จาร มัส ย์ยัง การิยะ นมัสการ เท ิ ว ยะ โสถี เทวโส พ ถี ระวันตุเม พระวันตุ สู เม ปะพยัญชนะ สูปะทิ สัมปันนัง สัมปันนัง สารีนัง สาลีนัง โภชนานัง ปูชนี อุ นัง ทกังวะรัง บุพกัง สาธุอุกาสะ สาธุอุ ข้า ปา พ สะ เจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้ ข ง อ หลาย น้อมถวาย ขอน้อมถวา สิ่ง ย ของทั้งหลายเหล่านี้ สิ่งของทั้งหลาย เพื่อ เหล่า สัก นี้ การะบูชา เพื่อสักการะ พระ บู เท ชาว ดา เทว อัน ดา รักษาต้นฝ้าย รักษาต้น ให้ ป้าย เป็นสิริมงคล ให้เป็นสิริม ณ งค กา ล ลบัดนี้ ณการละบั ถึ ด ง นี้ การเวลาแล้ว ถึงการเวลา ที่ แล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขออนุญาต ขออนุญาต เก็บฝ้าย เก็บฝ้าย เพื่อทำการ เพื่อทำการ สร้างมหากุศล เพื่อสร้าง จุลกถิน จุลก ม ถิน หาทาน มหาทาน แห่งวัดน้ำจ แห่งวัด ำ น้ำจำ อำเภอสันกำแพง อำเภอ
จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อท่านทั้งหลาย ท่านทั้งห รั ลา บ ย เครื่องสักการะบูชาแล้ว รับเครื่ ข อง อ สัก อ การะ นุโมทนา ขออนุโมทนา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ข้าพเจ้า จ ทั้ ง หลาย มีความสุข จงมีความ ประ สุข กอบด้วย ประกอบด้วย อายุ อายุ วันนะ วันนะ สุขะ สุขะ พละ พละ ปฏิภาณ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธนสาร และ สมบั จ ติ งอำนวยอวยพร จงอำนวยอวยพร คุ้มครองรักษา คุ้มครองรักษา ให้การมงคลนี้ ให้งานมง จ ค ง ลนี้ สำเร็จราบรื่น จงสำเร็จราบรื่ ทุ น กประการเธอ ทุกประการเทิน สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ เอาครูบาเจิญเจ้าภาพมาเก็บป้าย กับการพิธีบวงสรวงขออนุญาตบอกกล่าวก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเรียนเชิญท่าน เอา เจ้า เจ้าหน้า ภา ที่ พ แต่ละหน่วยงานจำเนอะ กับเรียนเชิญท่านดรนักจงจินเก็บสร้างทรัพย์ประจำราศีบ้านไร่สร้างจังหวัดชัยภูมิท่านนายกอำเภอนะครับผู้รับผู้ใหญ่ผู้หลวงผู้ช่วยผู้กำนันสจสอบต แล้วก็ถือไว้นะถือไว้นะ คนเฒ่าคนแก่เรียนเชิญเข้าในพระราชวิธีราชวัตรเอ็กได้เอ็กยังมีสติเอ็กไปว่าพุทโธไปเอ็กไปว่าธรรมโมไปเอ็กไปว่าสังโฆไปโมโมสังโฆป้ายอันนี้เป็นป้ายขาวหนาขาวที่มาจากโรงพยาบาลศิลาพระสวัสดิ์ ในบ้านนะว่าแก๊ปครับว่า นี่ตรงนี้หน่อย พี่มหาเชิญพี่มหานี่ขอบคุณจานยางฟังไว้เด้อฟังเอาไปไหนเอาไปเก็บแต่ละพัน ก็เอาเด้อดอกไฟแล้วก็เก็บเด้อดอกไฟต้นมาจากนับเด้อ ค่อยๆเก็บค่อยๆดึงเมื่อมีสติมีสมาธินะครับ แล้วก็ออกมาได้เลยกำไว้ก่อนนี่กำฝ้ายไว้ก่อน มายืนหน้าขาวครับเมื่อเห็นฝ้ายเสร็จแล้วมายืนหน้าขาวก่อนแล้วก็มายืนหลังข้างหลังกันเลยครับมายืนสองหน้าขาวนี่เลยมาจะวางพร้อมกันมาจะวางกันได้ที่พิธีต่ออยู่เลยไม่ใช่แล้วง่ายๆเลยวันนี้นะครับ เอามาพี่เอามาพระขาพี่อย่าเพิ่งวางครับน้องจันอย่าเพิ่งวางครับยืนรอบๆก่อนยืนรอบๆแล้วก็เต้อยู่ทางหัวเลยครับมายืนแยกข้างนี่เลยข้างวางนี่เลยอย่ามาวางที่ไหนออกมาข้างนอกอย่ามาข้างนอกเลยเดี๋ยวมันจะมีเคล็ดลับความรวยนะครับอยากจะนำทุกท่านนะครับวันนี้เราไม่ได้คุยอย่างเดียวแล้วก็พบความรวยกลับบ้านวัดน้ำจันทร์วัดน้ำจันทร์ที่มีประเทศ เข้าไปทางในบุญพงก็ได้ครับเข้าไปทางในบุญพงในพุ่นนะครับเข้าไปทางในพุ่นต่อแถวไปในพุ่นเลยครับ
ถอยไปติดกันพูดเลย คนเอาฝ้ายพนมมือขึ้นครับเอาฝ้ายพนมมือขึ้นไปไว้ต่อไปว่านะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาพุทธบูชาบูชาบูชาสัพพะบูชาบูชาข้าพเจ้าบูชาพระพุทธขอบูชาพระสงฆ์ข้าพเจ้าขอบูชาความดีทั้งหลายความดีทั้งหลายของพระพุทธเจ้าเก็บฝ้ายมาแล้วขอเป็นสิริมงคลศรีวลีจากมหาเถโรเทวตาพระภูชิโตสุโขปัญญาทินทีหังวันทานิสัพพะทานัชชาลิติเพ่งเพ่งพาพาหาเรือพุทโธพุทธังมหาลาภังธัมโมธัมมังมหาลาภังสัพโพสังฆังมหาลาภังปิยัมมะมะโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานัชชาลิติสาธุสาธุสาธุรวยรวยรวยเย็นสุขรวยอ้าวลอยฝ้ายลงบนผ้าขาวอ้าวว่าไปด้วยคำไหนเป็นมงคลว่าไปด้วยข้าพเจ้าให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีสุขให้มีกินมีใช้อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคุณอย่าจนกว่าใครเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านทุกคนเลยฟังไปตัวถ้าลูกไม่บอกเลยละฟังไปเพื่อฟังไปเรื่อยเพื่อกันเพื่อมาใกล้ๆกันหมดแล้วเพื่อนที่หมดแล้วเอาห้ามลงจะดูหวยแล้ววันที่2ในวันนี้นะพี่ลูกนะจะเอาเดียวเราจะเอาฟ้าไปต่อเป็นผ้าจีวรทุลกฐินไปเจอกันจอต่อเนาะเจอกันอีกก็จ้างกอจ้างต่อผ้าอีกป้าจ้างกอจ้างก็แบบจ้างวันดีๆลบจ้างนะมันจ้างก็มีแบบจ้างก็มีเราไปใหญ่ๆเอาเองจ้างมันทำไมนี่แต่ไม่แบบกินงดเราได้จ้างก็เป็นนะให้ครับได้จ้างครับเอาช่วยกันจ้างข
สาวบาทร้อยบาทนะครับอยากใส่ก็อธิษฐานว่าลูกเจ้าจริงเลยเอามือนั่งมือมีหน้ารุ่นควายย่องใหม่ๆเหมือนเตะแบบเตะธรรมดาอธิษฐานใส่เข้าไปได้แต่ฟังไม่หนาเพราะน่าจะจำไม่ได้มาเด้อกระจายกันนะปีไหนมีเรื่องเชื่อปีไหนมีเรื่องเชื่อโน้ฝนตกแต่ดอกป้ายเขียวคิดเดือดตั้งนอกหาตังสาพอฟ้าก็มาก็เติมเดียวมาตั้งใจ หันหน้าแล้วนะหันหน้าเนี่ย แล้วเติมเดียวเกิดเอาวางทั้งลูกเนี่ยเอาละตั้งขวาเต้าตาเดี๋ยวตั้งหันตั้งพัดน้องทหารขึ้นมาต้นเลยม้วนขึ้นมาตัดจิ๊บม้วนแข่งฝ่ายนะอันนี้พนักงานมาเนี่ยเตรียมหามแล้วคิดขึ้นมาจะแต่งเองไปแล้วเป็นบางคนแล้วเนี่ยทรัพย์สมบัติเขาจะอยู่แน่นบาลังบาไหลไปไหนอธิษฐานเนี่ยปันมาสมบัติปันมาไวจะไงจะค่อยๆคิดมาปันเร็วพันเร็วรวยพันล้านแสนล้านหมื่นล้านเร็วรวยเอาใจห่อมงคลเลยอนุโมทนาครับทุกคนเลยนะครับท่านดร.เอาขึ้นหอมงคลเลยนะครับเอาหน้าดอกกันหรอ ครับลำดับต่อไปหมู่เฮาตีได้ตั้งขบวนเลยจะได้ตั้งขบวนเด้อนะครับป้าบ้านมาป้าบ้านมาสบายคนน้อยคนโอเฮงมาร่วมกันขอกำซับปันมนตัวนี้กำเจ้ากำตึงมาตัวเจ้าพร้อมเข้าไปเร็ววันนี้พระพรหมจะนำทรัพย์นะครับพอที่ต้นเงินต้นทองนั่นพระพรหมก็นั่งอยู่สองหน้านะก็จะปาเงินปาทองสมบูรณ์พูนสุขมาหมู่เฮามาแล้วเป็นมงคลแท้พระพรหมมาแล้วเป็นมงคลพรหมวิหารสี่เมตตาการุณามุทิตาเบกขาพี่น้องมาเอาไปช่วยทรัพย์ประวันเอามาทำเองบ้านในเต้นในบ้านขอตัวโยกไปทางนั้นถ้าผ่านไปเช็ดไม่ได้ทำมาที่หลังคนนี้เลยเห็นมันบอกว่าได้
หลวงปู่กับพญานาค
ว่างพอดีว่างพอดี โชเฟอร์โชเฟอร์ขับดีๆหน่อยโชเฟอร์มีส่วนร่วมนะครับเป็นเฉพาะครอบครัวของหมวดหมู่นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พรนะครับตัวเองนะครับก็มีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวนะครับในอนาคตนี่อาจจะมีการแข่งขันนะครับก็ยังมีเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ขบวนเดินมาถึงบริเวณหน้าวัดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ขบวนเข้าสู่พระราชพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเรียนเชิญนะครับพิธีกรนะครับพิธีกรสวยเสียงใสนะครับคุณครูไรวันขึ้นมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับบางทีเฉพาะผมคนเดียวนั้นบางทีอาจจะเบื่อเนาะครับครับตอนนี้นะครับที่ท่านเห็นนั้นก็เป็นขบวนนะครับจุลกฐินมหาทานนะครับก็มีการฟ้อนนำหน้าโดยเยาวชนนะครับในชุมชนของนั้นจำนะครับโดยการฝึกของพระครูบุญส่งแสนผาเรือนประชาวัฒนธรรมของอำเภอแสนกำแพงนะครับวันนี้ที่ถือป้ายนำขบวนนะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับในชุมชนเรานะครับตีกองสะบัดชัยตีกองบูชานะครับนี่ก็เป็นเยาวชนในชุมชนนะครับในการนะครับสอนของผู้บุญส่งนะครับภาพที่ท่านเห็นนั้นคือตุลุงแก้วชัยเสโนนะครับรักเกจินะครับที่สายวิปัสสนานะครับเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ใช่ในก่อนครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่โด่งดังนะครับแล้วเป็นที่เคารพนับถือของชุมชนเราเป็นอย่างยิ่งนะครับครูบาแก้วชัยเสโนนะครับเป็นเจ้าวาดวัดน้ำจำนะครับถ้าพูดถึงวัดน้ำจำนะครับตอนนี้อีก4 ปีก็จะครบ400 ปีแล้วนะครับตอนนี้396 ปีแล้วนะครับที่สร้างมานะครับ
ครับก็มีผู้หลวงบ้านนะครับผู้หลวงนิคมจันเต็งนะครับที่นำรูปเหมือนของครูบาแก้วชยเสโนนะครับนำขบวนนะครับเข้าไปสู่ประรำพิธีนะครับแล้วก็ติดตามด้วยการฟ้อนเล็บนะครับของกลุ่มแม่บ้านนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับต้องการอยากจะบันทึกภาพนะครับแล้วก็อยากจะร่วมขบวนนะครับก็สามารถเข้าไปร่วมขบวนได้นะครับและตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับของจุลกฐินนะครับจุลกฐินนั้นนะครับโดยเฉพาะวัดนั้นจำนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดขึ้นมานะครับกับจุลกฐินนั้นไม่ใช่ของง่ายนะครับที่จะจัดขึ้นมาได้นะครับครับพ่อครูครับมีอะไรที่จะสื่อกับพ่อแม่พี่น้องสักเล็กน้อยไหมครับในด้านวัฒนธรรมเรียนเชิญครับครับท่านผู้นี้คือพ่อครูบุญส่งแสนฐานะครับที่สอนเยาวชนนะครับเกี่ยวกับการฟ้อนการรำนะครับเชิญพ่อครูครับครับก็สวัสดีนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ผมในนามสภาวัฒนธรรมนะครับตำบลร่องมะเดิงนะครับจะได้นำเด็กๆเยาวชนนะครับได้ร่วมมาทำกิจกรรมในวันนี้นะครับพร้อมทั้งแม่บ้านพ่อบ้านนะครับคณะสถาวัฒนธรรมนะครับที่ได้มาร่วมจัดกิจกรรมเกี่ยวกับทางจุลกฐินนะครับจุลกฐินนั้นนะครับในตำบลร่องมะแดงหรือว่าวัดน้ำจำพวงวัดน้ำจำนี้นะครับไม่เคยได้จัดเลยนะครับไม่เคยได้จัดเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทางวัดน้ำจำได้มีการจัดจุลกฐินนะครับทุกปีผ่านมาก็เป็นเป็นกฐินนะครับกฐินทั่วไปกฐินกรุงเทพเชียงใหม่หรือว่ากฐินสถานะครับบ้านน้ำจำนะครับครับค่ำคืนนี้นะครับท่านคงจะได้ดูได้ชมนะครับได้นั่งกินบรรยากาศในแนวพื้นเมืองนะครับมีตลาดกาดมั่วกัวบุญนะครับอันนี้คือตลาดกัวบุญคนที่ทางวัดน้ำจำได้จัดนะครับโดยที่ใช้เบี้ยนะครับเอาเงินไปแลกเบี้ยเพื่อเอามาใช้จ่ายนะครับไปซื้ออาหารตามซุปต่างๆนะครับอันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องนะครับในชุมชนเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่มีการทำอาหารนะครับขายนะครับตามตลาดต่างๆนะครับก็เลยมีผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารหลากหลายนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับครับหลังจากนี้นะครับหลังจากขบวนเข้ามาเสร็จนะครับก็จะมีการเข้าสู่โหมดในการแสดงของเยาวชนและเด็กๆอนุบาลนะครับตัวน้อยๆนะครับน่ารักที่จะแสดงให้ท่านนะครับที่แขกมาในวันนี้นะครับรู้สึกนะครับขอบคุณมากนะครับแขกต่างจังหวัดนะครับหลายคนหลายท่านนะครับที่เข้ามาในงานวันนี้นะครับกับที่ขบวนที่ท่านเห็นเข้ามานี้นะครับก็เป็นช่างฟ้อนนะครับอันนี้ช่างฟ้อนของในชุมชนนะครับคุณหนุ่มสาวและแม่บ้านนะครับผสมกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นประเพณีเป็นการต้อนรับนะครับแขกบ้านแขกเมืองนะครับในการฟ้อนเล็บนะครับก็ฟ้อนเล็บนั้นมันต้องมีงานสำคัญนะครับที่เป็นการฟ้อนต้อนรับนะครับสมัยเจ้าดารารัศมีนะครับที่เป็นคนเริ่มต้นฟ้อนนะครับในการฟ้อนเล็บในการผ่านมาไม่ว่าเจ้านายนะครับทางส่วนกลางหรือทางสยามนะครับขึ้นมาทางเหนือนะครับเจ้าองค์เจ้าดารารัศมีนะครับเขาก็จะไปฟ้อนหรือว่าเจ้านายฝ่ายเหนือนะครับก็จะไปฟ้อนต้อนรับแขกต่างๆหรือ
สาธุวงศ์ที่ขึ้นมานะครับก็เป็นการฟ้อนที่สวยงามนะครับครับอันนี้ก็เป็นเสียงกลองนะครับเสียงกลองสดเลยนะครับกลองตึงโนงนะครับกลองตึงโนงนั้นประกอบไปด้วย5 อย่างด้วยกันนะครับมีกลองตึงโนงมีกลองเตะปนนะครับมีฉาบนะครับมีกลองเล็กกลองใหญ่และก็มีเนนะครับอันนี้เนนี่เขาก็เป่าประกอบนะครับเพื่อความกลมกลืนและไม่ล็อกนะครับนี่ขบวนเสร็จแล้วนะครับเดินเป็นขบวนเข้ามาแล้วนะครับสู่เข้ามาในบริเวณดวงแก้วทั้ง3นะครับบริเวณหน้าวิหารนี้แล้วนะครับเดี๋ยวนะครับตรงนี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่นะครับผู้คนส่งไปดูรักไว้นะครับมัดจำนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเมื่อ3 วันก่อนนะครับก็มีนางสาวไทยนะครับสาวบ้านมุกนะครับจากนครศรีธรรมราชก็มาชายชำนะครับก็หลังจากนี้นะครับได้รับเลือกนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อจะชายชำเป็นเขาเรียกว่าหนังโฆษณานะครับซึ่งจะออกฉายทั่วโลกในเดือนพฤศจิกายนครับก็ผูกกับนำตามมาด้วยนะครับขบวนรถฉีบนะครับนี่รถฉีบ3 ล้อนี่สมัยก่อนนะครับ3 ล้อปั่นนะครับนี่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับนี่ยังอนุรักษ์ไว้นะครับในชุมชนบ้านน้ำจำนะครับโดยครอบครัวบุญส่งสารหีมี3 แท่งด้วยกันนะครับมีสง่านะครับตำรักอันนี้ก็จะเป็นต้นดอกฝ้ายนะครับที่กระบวนเข้ามาสั้นเห็นอยู่ขนาดนี้นะครับครับวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับโดยเฉพาะชุมชนบ้านน้ำจำนั้นนะครับมีความสุขเกินกว่าที่จะบรรยายออกมาเป็นตัวอักษรเป็นคำพูดได้นะครับว่าสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นั่นคือใบบุญนะครับจากคณะสาธุชนนะครับจากอยุธยานะครับจากกรุงเทพนะครับได้นำมานะครับถวายเป็นจุลกฐินในค่ำคืนนี้นะครับทรัพย์สินเหล่านี้นะครับก็จะนำไปสร้างกำแพงอย่างที่ได้บอกเรียนไว้เบื้องต้นครับครับช่วงนี้นะครับผมก็เมื่อขบวนเดินทางมาถึงบริเวณด้านบนการดำเนินรายการนั้นผมจะเรียนเชิญนะครับในวันปัจจัยแก้วนะครับขึ้นมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการซึ่งตรงไปเนอะสายหมดเลยครับสายหมดเลย คนที่ได้ประกาศมหานิยมเต็มที่เราพอเดินโคงสีหน้าสมคือเมตตากรุณาสุขิตาอุเบกขาดอกเป็นพรหมวิหารนะครับเป็นพรหมวิหารธรรมที่เป็นเครื่องอยู่ของท่านผู้ใหญ่กับก็เรียนเชิญนะครับประธานเจ้าภาพก็บอกว่าจะเป็นนะครับท่านดร.นัทจงจินนะครับเก่งสร้างทรัพย์คุณนะครับประจักษ์ราศีนะครับจากบ้านไร่แสนรักจังหวัดชัยภูมินะครับเราทีมงานทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญเข้ามานั่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้ประกอบพิธีทางศาสนานะครับแบบล้านนานะครับที่เราบวงสรวงเทวดาเดี๋ยวเราจะได้ทำพิธีแบบล้านนาไทยเราจะได้มีการนะครับสุบาพระเจ้า5 โกธานะครับยื่นโยงองค์การเรียบร้อยไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นพิธีแบบเมืองเนาะกับเอาฟัน5 โกธามาเลย
หลวงเจ้าหน้าที่ขอพอไฟกำเนิดไฟในถังนี่พอไฟในถังกำอันนั้นมืดเป็นต่อไปเดี๋ยวไปที่นั่นมาตลอดที่น่ะที่หน้าวิหารน่ะที่เสาหน้าวิหารน่ะไปตะกอนไรอ่ะเรามานั่งเนอะเราจะได้ตางไฟเหมือนกันไฟมันไปขึงนี่อย่างเราไม่ต้องขึงนะมันต้องขึงแล้วก็จะข้างก่อนตางถูกก่อนเป็นนะเอาไว้ตั้งก่อนเอากำขันห้าตัวทับไว้เอาขันห้าตัวทับโอกาสเป็นเมืองคลากรรมที่จะได้ตามถูกตามเทียนนี่ก็ใช่อันนี้เราไปแนะนำไปตะกอนไรกันละอันนี้ที่เป็นลำลึกซึ่งจะมีในวันที่5ที่เสาหน้าวิหารอันนี้เสาเซลล์ขอน้ำมาเสิร์ฟคือกับประธานเจ้าภาพกฐินและกระแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับพี่น้องศรัทธาบ้านเฮาเดอร์กับจากนี้ไปนะครับในเมตตาปรมีธรรมหลวงพ่อพระครูพิสารเจติยรักษ์นะครับจะได้ขออนุญาตนำหมู่เฮาท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนาในพิธีการในโรงทอผ้าเจ้าหน้าที่เทียนชนวนตั้งมั่นได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์บุญยังจากโดยอ่างขางคุยอาคารแม่เรานะครับได้จุดเทียนชนวนรอท่ากับหลวงพ่อพระครูพิสารเจติยรักษ์จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับทุกคนทุกท่านได้อธิษฐานจิตประนมมือขึ้นเน้อนะครับหลวงพ่อได้จุดเทียนซ้ายหมายถึงซึ่งพระธรรมนะครับอันเป็นคำสอนและเทียนเล่มกว่าว่าด้วยพระวินัยอันเป็นคำสั่งธูป3 ดอกนะครับพระวิสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับดอกไม้ในเทการอันสวยสดครับท่านสมมุติว่าเป็นพระสงฆ์ทำรงศรีครับจากนี้ไปนะครับครับดร.นะครับนักจงจินนะครับเก่งกล้าอะไรวะเก่งสร้างทรัพย์นะครับและคุณประจักษ์ราศีนะครับคุณประจักษ์ราศีกับจากบ้านไร่แสนรักจังหวัดชัยภูมิลูกหลานพญาแลนะครับเจ้าพ่อพญาแลกับในจุดเทียน5 โคธานะครับจากนั้นเราจะไหว้พระเราจะว่าโคธาก่อนเลยเนาะจะได้ว่าโคธาก่อนเลยนะครับ5 โคธาถ้าอาจารย์ผู้จังอาสาลงก็ได้อาจารย์ได้บรรลักนะโยสันเดสินโนวะระโพติโมเลมารังสะเสนดังมหาติวิจัยโยสัมโพธิมากัจจิอนันตัญญาโนโลกุตตโมตังปนมามิพุทธังอัตถังคิโกอริยปัตโตชนะนังโมกขัปเวสายะอุจุกมังโคอะยังสันติกโรปัญญาณิโกตังปนะมามิธัมมังสังโฆวิสุทโธวรตกินโยสันติกริโยสัตตมรปะหินโนปนิยานิโกตังปนะมามิสังฆังตังปนะมามิมหาชินะหาตุปาทะเจติยังตังปนะมิมหาโพธิรุกขังสาธุสาธุโอกาสักกะเดภะปัญจรันตนาพันแผ่ว
แก้วเจ้าต้องแห่ประการอันทันลงคุณญาณวิเศษเป็นที่เพิ่มแก่เทเวศและสัพพสัตตาบัดนี้ไม่มีดอกเตอร์นัดจงจินเก่งกล้าสาเก่งสร้างทรัพย์และคุณประจักษ์ราศีบ้านไรแดนรักแสนรักจากจังหวัดชัยภูมิและท่านผู้มีเกียรติจุผู้จุคนใดควรไปมาตกแต่งสัพพะแห่งตานามาบูชาขอแก้วเจ้าทั้ง5ประการด้วยจิตเบิกบานพอเศร้าปัตธรรมะเบื้องต้นหัวตีนาละเล่าผู้ข้าขอบูชาสมมาองค์พระบุญดีตนศักดิ์สิทธิ์กับตังพระพุทธบทธบาทพระสรีระธาตุเจดีย์ต้นไม้สลีมหาโพธิ์อันมีหลายโกฏนานาพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าก็ไม่ใหญ่น้อยอันประดิษฐานและฐานนันตระอันวิเศษของวัดน้ำจำตำบลร้องบัวแดงอำเภอสันกำแพงแห่งนี้บอกอย่าจะเล่นนาทุติยภาคาวิภาทวนสองอันเรื่องรองบ่เศร้าผู้ข้าขอสุขมาพระสัทธรรมเจ้าอันทะลงคุณเล่าเกิดจากขบุตรแก้วตนพระสัทธา84,000พระธรรมขันธ์อเนกอนันต์มากนานาตติยภาคาทวนสามงามบ่เศร้าผู้ข้าขอบูชาสมมาพระอริยสังฆเจ้าเอกระหิตตั้งแต่มาจนถึงสมมุติสังฆะในปัจจุบันนี้นาจะตุภะภาคาโกธาวิภาอันทวนสีงามเหลือที่จักสังขญาผู้ข้าขอสุมาโปจาพระสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานดวงปานผ่องแผ้วอันเป็นที่พ้นแล้วจากโอคาวัฏสงสารนำสัพพโลกทั้งหลายทุกฝั่งเวียงแก้วเนรปานและนาปัญจมภาคาวิภาโอทาอันทวนครบที่5ผู้ข้าขอบูชาอย่างพระครูบาอาจารย์เจ้าตนอบรมสั่งสอนศีลธรรมกรรมฐานมีพระมหากัสสปะเจ้าเป็นต้นเป็นประธานตลอดถึงครูบาอาจารย์ในภาวะปัจจุบันอันนี้ตลอดถึงการที่ผ่านมาเป็นอเนกจาล้อนว่าผู้การทั้งหลายได้ประมาทล่วงล้ำกำเกินพระปัญจรัตนาผ่านแถวพอแก้วเจ้าต้อง5ประการด้วยกายกรรมด้วยกายวจีกรรมด้วยกรรมปากวจีกรรมมโนกรรมโดยใจรู้แจ้งที่ได้กระทำก็ดีบ่รู้แจ้งที่ได้กระทำก็ดีบัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายก็กลัวเป็นกรรมดำบนเศร้าจึงได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังปัจจุบุพภาและจะดวงดอกเขาตอกดอกไม้
และเตียนไฟขออาราธนาเมตตาใดพระแก้วเจ้าตั้งแห่ประการใดมีเมตตาไหวนาปฏิฆะรับเอาแล้วยังสัพพะเครื่องผูกจาอันเป็นปรมิสผูกจาตั้งหลายของผู้ค้าแล้วขอได้โปรดเถิดเป็นนักพิวิปัสโออะโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันเก่งกาอันจับมาแหมแม้ลามเสียนยังหนทางขึ้นสู่สวรรค์จันทร์ฟ้าและโมฆะนิพพานเสียแก่สัมมันดาศรัทธาและบุลศรัทธาผู้ขาดทั้งหลายเหมือนกันจุผู้จุคนจุน้อยใหญ่ใจนิ่งนั้นจงจับมีเตียงแต่เดลีพุทธสละบุญญาราศีที่บุคาทั้งหลายได้มาแต่งดาจุลกฐินอันเป็นสิ่งที่รีบเร่งเร็วไวเป็นการใจพละกำลังตึงภายในและภายนอกสละความสุขส่วนตัวสละจตุปัจจัยไทยธรรมนำพลังแห่งความสามัคคีร่วมอกร่วมใจได้มาพร้อมกันประกอบพิธีอันเป็นมหามงคลอันนี้หลอนว่าอริยสัพพุนิสนักปราชญ์เจ้าต้องหลายแต่ปางก่อนใดพระธรรมกฐินการอันเป็นจุลกฐินที่มีบุญอานิสงส์มากกว่าถึงในเมืองคนเมืองฟ้าและเนรปานมีด้วยประการชั้นใดก็ขอบูชาต่างหลายได้สวยสันตระอานิสงส์ถึงเมืองคนเมืองฟ้าแม้นว่าจะได้ตัวเดียวไปมาในไต่ฟ้าโลกสงสารก็ขอมีอัศยานจ้างมาเครื่องนุ่งผ้าผัวทรงถึงเงินคำเต็มใต้เต็มคงบ่หูแหกขาดดูตั้งกินเลี้ยงอาดและเตตานขออย่าให้ได้มีพยาธิโรคใครมาเบียดเบียนบีทาขอให้จุลกฐินกาณธานินาทิฏฐาปกปักรักษาให้บุคคลทั้งหลายมีความสุขติธรรมดาไปใจอย่าได้กล้าได้กากุศลปุญญาราศีเยื่อนี้มีมากลายขอพายแผ่ไปถึงแก่แดนสุดไปถึงแก่เตวบุตรตนยศโยพญาอินตาเจ้าฟ้าโพธิ์สองสวรรค์พญาเวสสุวรรณและเท้าจตุโลกบาลตั้งสี่เท้าทัตรสปุริมัทิสาโสราชาสวัสดีท้าววิรุฬหกทักขิณสีราชาองค์ท้าววิรูปักขะปัจฉิมทิสาราชาและท้าวกุเวราอุตราทิสาพับไว้ขอบุญนี้ใหญ่พลาพรจงไปโดนเธอแก่เทวดาเสื้อวัดเสื้อวาตัวต้องกรงจะตอนถึงจะทุกทิสาพรหมเป็นขนาดจนได้เอียงน้ำยาปัทวีไปถึงแก่นางทรณีตนจื้อเต้าลือโลกนางน้อยโสดกำบัทันลวงพระลิยาปวงทุลีบุตตาบุตรีนาคน้อยขอได้นับกิ่งหอยสูญหายขอเทวดาต่างหลายได้เป็นสักขีพระยานเตี้ยบันคือว่าพระอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ราหูเกตจัตุโลกตังสีนกปักราตังเต่าตังนักขัตฤกษ์เจ้าสาวเจ็ดตัวได้เสด็จปะถูกต้องปองลักขณาจะแต่จันต้นจันกลางจันปลายถูกลักเล่นลักทุกจันและจันโตได้เป็นป่าปะคอขอหืนโยกย้ายค่ายกับเกิดเป็นโสมะตัวใดเหือเป็นโสมะตัวนั้นจุนำมันยังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจดูตั้งกินดูตั้งการทำจูดูแลยังวรพุทธศาสนาขอฮือประธานเจ้าภาและคณะทั้งหลายจงประกอบไปโดยสัพพะสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคลอุดมพูนผลไปโดยจตุรพิตพรชัยต้องสี่ประการอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณพระนาสารสมบัติยิ่งยืนนานเจโตปฏิภาณการงานการเงินการดำเนินชีวิตการประกอบธุรกิจต่างๆนานาทุกสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ขอสมดังความผาดน้ำเหมือนกันจุกผู้จุกคนแด่ตัวพุทธปูจามหาเตจาวันโตธรรมปูจามหาปัญญาวันโตสังฆปูจามหาโภควะโหติโลกเศษทังอภิโภชยามิกายะตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเรกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอโภสิกัมมังสัพพะปาปังวินาสันโตนิพพานะปัจจโยตุโนนิจังเรียนเชิญนะครับท่านนายกเลยเนาะครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับพี่น้องได้สุมา5ตัวค่ะแต่ย่อๆนะครับถ้ามันเฉพาะเพลงนี้45 นาทีเลยครับอันนี้บริเจอมาซักอย่างประโยชน์นะครับเนื่องจากว่าเวลามันมีจำกัดเรียนเชิญเลยครับได้ถูกผ้าแพร4เด้อนะครับได้อัญเชิญเทวบุตรเทวดามารับทราบประกาศอนุโมทนาทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นบุญกุศลนะครับมโนภูพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายานะครับสภาพทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจนะครับนี่ประโยคเก้ามหาสิงห์นะครับเพิ่นแปลมาตั้งแต่ปัณณามคาถาแล้วนะครับเพื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยใจนะครับวันนี้ท่านดร.นัทจงจินนะครับเก่งสร้างทรัพย์เนาะพอนามสกุลเพื่อเรานะครับมันเหลือมันก็ไม่หมดเต็มบ้านเต็มจองเพื่อก็เลยมาแพร่ขายยายพุ่นนะครับมาพึ่งกระปุกทั้งหลายได้กินโฮมตาตัววันนี้โอ้ยอิ่มหนำสำราญท่านนายกก็ม้วนการสั่นเล้าตัวนะครับผู้เฮาศรัทธาทั้งหลายกับต่างอนุโมทนาสาธุเด้อมาแล้วครับดอกฝ้ายนะครับสาธุเด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิท่านดร.เอาเข้าไปเลยนะครับช่วยกันนะมหาสิงห์ก็ช่วยกันเลยนะครับมหาสิงห์บอกว่าเมื่อก่อนไม่เคยเสี้ยอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าจบปริญญาธรรม8 ประโยค9 ประโยคเพื่อจะได้เป็นนะครับเจ้าคณะจังหวัดจังหวัดแล้วเจ้าจังหวัดจังหวัดละซื้อไปเห็นก่อนนะครับเนี่ยเสื้อดำได้ไปเรียนทำ9 ประโยคนะมหาสิงห์นะครับเป็นคนซักที่เป็นแต่ตัวก็มาชอบซักเอาซักไว้ในใจดีกว่านะครับ
บนกันสลายแม่ก็อิ่มอกอิ่มใจเลยวันนี้นะพ่อก็โอ้จะอีจะทอจะปันอย่างจนแล้วก็น่าจะย้อมจะเป็นผ้าไตรเดี๋ยวถวายตันพวกนี้อย่างแน่นอนแต่ไม่ขอพักผ่อนสักน้อยเตอร์เลยมาถวายโดยขันเลยแม่จะอดตาลับครับตานอนคืนพุ่งใครมีกาแฟดีก็มาที่แม่เขาเนอะเพื่ออาจารย์บุญยังเป่าคาถาด้วยเวลาเป่าคาถาห้ามหลับสาธุอนุโมทนาหลวงพ่อได้เจิมที่ไปเรียบร้อยแล้วได้ผูกผ้าแพรสีไปติดเป็นที่เรียบร้อยสถานปริมณฑลที่เราทำกันนี้นี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลิศนะครับด้วยบุญบารมีของครูบามงคลครูบาน้ำจำหลวงพ่อพระครูพิสารเจติยารักษ์นะครับได้เรียบร้อยนะครับประกอบพิธีในส่วนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกราบนมัสการทั้งสองรูปเลยนะครับท่านพระครูประรัตน์นะครับธรรมวัฒน์หรอกนะครับทันตะธรรมโมนะครับหลวงพ่อเป็นดูแลความเรียบร้อยเป็นประธานดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยด้วยฝีมือของพ่อครูบานะครับเป็นผู้เป็นมือซ้ายมือขวาครูบาเด่นเหนือดวงครูบาเด่นเหนือดวงครูบาเด่นเหนือดวงนะครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้สาธุเด้อช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราอยู่ในเวลาที่ในช่วงที่เราถวายการไว้อะไรเนาะตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับก่อนจะไปไผ่จะบูชาพระเจ้าโปรดที่เด้อเรียนเจอเลยครับคนละ10 บาท3 บาทแต่ที่เราบูชาที่อาจารย์ถูกยางไว้แล้วนะนี่พระเจ้าโปรดนี่แสนล้านกับโปรดได้พันล้านกับโปรดได้นะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับไปชมการแสดงเด้อของพี่น้องบ้านน้ำจำนะครับมีการเล่นคืนหูกับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญขอบคุณท่านนายกเลยครับมานั่งเป็นเต้าเป็นกันนะครับพอพวกนี้ก็มาต้อนขันทีในนายกเด้อนะครับมาอนุโมทนาสาธุการเลยนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเด้อตามสบายนะครับที่นี่เซ็นซับเรียบร้อยแล้วอีแม่เขาจะอยู่คืนห้องเนาะใครนี้อยากจะมาเป็นกำลังใจอีแม่เขาก็เรียนเชิญเด้อนะครับเรียนเชิญเลยอาจารย์บุญยังก็จะนั่งเนี่ยคืนห้องนะครับเปิดเผยได้ละเป็นกำลังใจกับยิ้มของคำนะครับจะได้ทายไปจนคืนห้องจนพี่แม่เขารับว่าไม่ไปรับเลยนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเด้อขอให้อายุจำเริญเกินกว่า100นะครับทรัพย์ใช้สอยปรีเป็นเกษมศรีขอสิริมงคลโดยความดียศศักดิ์ศรีอัครฐานสำราญใจนะครับขอให้มีกำลังแข็งแกร่งและแรงกล้ามีผิวพรรณโสภาผุดผ่องใสมีแต่สุขเสื่อมโศกไร้โรคภัยขอพร7 ประการนี้ไซจงสำเร็จโดยพลันจงสำเร็จโดยพันแก่ทุกคนทุกท่านนะครับเรียนเชิญเลยครับจะได้ชมการเล่นและพระเจ้าบูชาก่อนเรียนเชิญเลยนะครับตามเจตนาศรัทธาเรียนเชิญท่านอาจารย์บุญยังต่อเลยนะครับพี่น้องศรัทธาท่านใดที่ชมการแสดงแล้วอยากให้มดหนี้มดสินมาทางเพชรมาทางโฮงตอ5เพเนอร์นามสิริมงคลของพระเจ้าองค์นี้มีที่มาและมีประวัติอย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนะครับชื่อว่าพระเจ้าปดหนี้ใครเป็นหนี้เป็นสินมากินมาตานอธิษฐานสักการะพระเจ้าองค์นี้หนี้ก็หายหนี้ก็หายความก็เสี่ยงเป็นเพียงที่พญาอธิษฐานเอาหายหมดพระเจ้าองค์นี้มีที่มาที่ไปพิจิตรพิสดารใครให้รู้ตำนานเพื่อไปหาครูบาเด่นหรือว่าดวงลูกนะครับครูบาเด่นนี่เป็นธรรมดานะครับเนี่ยแต่พระเจ้าองค์นี้อย่างพินิหารใครจะมากินมาตานมาเสียนมาหยอดทุกสัพพัจจัยนักเข้าวัดเข้ามาสมได้บุญกับหินมดได้บุญเหมือนกันเป็นมดเป็นเสี่ยงข้าพระเจ้าจุดนี้นะครับอธิษฐานพระเจ้าชื่ออัญญังนามสกุลอัญญังนะครับของไม่หาย
นี่เป็นสินของมึงมีกินมีจ้าอย่างก็ว่าไปเด้อน้ำเพชรตัวลุงมีน้ำข้างตัวลุงนี่เด้อพระเจ้ามีนี่ตุนนึกคือว่าพระเจ้าโพสนี่นะครับพระเจ้าโพสนี่มันขอเปิดต่อผ้าเด้อตอนสมัยประเดี๋ยวมาให้หันละอะไรคือการทอผ้านะครับต้องหันกับผ้าโรงงานเนี่ยต้นหอมปากตอมืออีดไฟยิงไฟปั่นไฟลวกไฟเป็นจะไรกับมาพอนะครับเป็นวิถีชีวิตของนะครับคนพื้นบ้านล้านนาเฮานะครับอนุรักษ์โดยท่านอาจารย์แสงคำนะครับนำทีมงานคุณภาพมาจากอันเดียละพูนเนาะบ้านไหนเนาะอำเภอเอาซะบางปะเฮียงนะครับเนาะพี่น้องเรามาต่อผ่ากันให้เคยหันผ่าต่อมาขอทั้งทีเด้อนะครับขอทั้งทีเด้อนะครับเรียนเชิญเด้อเราไปร่วมกันกิจการแม่เส้นผ้าไม้มินิอธิษฐานเอาเด้อ10 บาทก็ได้20 บาทก็ได้นะครับอธิษฐานเมื่อมีโยกมีลาภเมื่อหมดหนี้หมดสินเมื่อมีกินมีใจอย่างก็ว่าไปทุกอนุโมทนาเด้ออนุโมทนาสาธุท่านไหนที่พอการแสดงเสร็จแล้วนะครับมาเทเนอร์นี่มาปอดมาเทโอ้พระเจ้าปลดหนี้มีนี่เนอร์พระเจ้าปลดหนี้อยู่ตามเพใครเป็นหนี้เป็นสินมาเทมาตัวลุงจะคงน้ำมนต์ทุกตัวใครมากินมาตามาไหว้แล้วตัวลุงจะมาไผ่มานี่แล้วตัวลุงจะคงน้ำมนต์อันนี้เป็นน้ำมนต์9 วัดนะครับปุ๊บเสกมาแล้วพิธีกรรมนะครับพระสงฆ์สวดเจริญพุทธมนต์เป็นสิริมังคละมาทำตัวลุงมงคลเอาไปเด้อตัวลุงวัดน้ำจำเจ้าวัดน้ำจำเขานี่ชื่อดีชื่อมงคลนะครับชื่อเป็นสิริมงคลดีนะครับใครมากี่มาตานก็จะมีมังคละสิริมงคลกับตัวลุงเขาตัวลุงแจกของขังเด้อสาธุอนุโมทนาพงน้ำมนต์ให้ลูกขึ้นหลานหน่อยนะครับท่านไหนดูการแสดงเสร็จแล้วมาทางนี้นะครับมีการทอผ้ากฐินนะครับมีพระเจ้าปลดหนี้ประดิษฐานอยู่ตรงนี้1 องค์เป็นพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์มากอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดข้าพเจ้าชื่ออันยังนามสกุลอันยังขอให้หมดหนี้หมดสินมาตั้งตัวลุงเอาไปเด้อตัวลุงจะพรมน้ำมนต์ให้เป็นสิริมงคลก่อนพิกบ้านพิกจองมันผูกก้อยมาขีดมาตามด้วยกันเอาอานิสงส์ง่ายๆรวมๆด้วยกันสาธุอนุโมทนานะครับอนุโมทนาของหลังมรวมทุกคนนะครับเด้อเมื่อได้หมดหนี้หมดสินนะครับเด้อเมื่อได้มีจิตมีใจตอนนี้ปุ๋ยต้นยางครับต้นน้อยมาตั้งข้างพี่เด้อเชิญมาทำบุญกับพระเจ้าปลดหนี้นะครับพระเจ้าปลดหนี้จะช่วยหมดหนี้หมดสินมาทำบุญตั้งข้างเพชรนะครับเน็ตสตางค์ตัวลุงกับพงน้ำมันก็เป็นสิริมงคลนะครับพระเจ้าปลดหนี้องค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเอาสตางค์มาเน็ตที่นี่เด้อดีมงคลหมดหนี้หมดสินมีกินมีใจอธิษฐานข้าพเจ้าชื่ออัญญานามสกุลอัญญาขอเมื่อมีโชคมีลาภหมดหนี้หมดสินเมื่อมีกินให้เพื่อสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการงานเดินเพื่อเงินมีเพื่อร่ำเพื่อรวยเพื่อถูกหวยด้วยเพื่ออย่างไปอธิษฐานไปสักการะไปเปิดรับสิ่งใดไม่มีเท่าพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าคือสิ่งที่สูงสุดยิ่งนะครับตัวลุงจะแจกใครมาทำบุญแล้วตัวลุงจะแจกของมงคลเป็นป้อนเน็ตเอาเน็ตไหมก่อนมีไหมเน็ตไหมเดี๋ยวตัวลุงพรมน้ำมนต์เลยใส่ไม้หินลูกสาธุขอเรียนหนังสือเก่งๆมีความดีเหมือนเจ้ามโหสถขอ
อให้ได้เกรด4ทุกวิชานะครับวิชาเขาเด้อนะครับใส่ให้มดนี่มดศีลมาทำบุญตังเพเด้อครับมาทำบุญตังเพไม่ได้คุยอะไรหรอกคิดว่าลุงผมสิไม่รู้ว่าเป็นมาเป็นนี่เหรอ ไอ้เราก็เป็น500แบบนี้รู้จะเด็กร้องไงจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้น้องก็500เด็กเราก็ ท่านใดอยากทำบุญกับพระเจ้าปลดหนี้เชิญทางนี้นะครับ พระเจ้าปลดหนี้เป็นสิริมงคลแล้วก็ลุงจะพงน้ำมนต์เริ่มมาทำบุญกันเทนะครับก็ลุงแจกของดีโดยเป็นมงคลยิ่งนะครับโอ้วันนี้ตุลุงเราใจดีอนุโมทนากับท่านที่มาร่วมทำบุญกับพระเจ้าปลดหนี้ขอให้หมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ เมื่อก่อนจะให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทำงานเป็นฝ่ายบริการก่อนก็เขาจะทำงานเป็นยกแรกแต่ไม่น่าเชื่อนะไม่ความเขาใจกันนะรู้นะรู้จมูกอันนี้เขาไม่ได้มองกันเขาไม่ได้เสียบสาธุลูกสาธุอนุโมทนาเชิญทำบุญทางนี้นะครับเชิญทำบุญทางนี้ใบ10ใบ20ใบ100ใบ500ใบปังแล้วจะแบบเจตนาศรัทธามาร่วมทำบุญกับพระเจ้าปลดหนี้จะได้หมดหนี้หมดสินมีกินมีใจเงินปากหากมือเงินหลั่งไหลมาเทมาทางเพชรนะครับเนอมีไม้หีบทางเพชรมันเทปแล้วเดี๋ยวนู้นตัวลุงพงน้ำมนต์นู้นตัวลุงมัดมือเป็นสิริมงคลพระสงฆ์ที่มีอายุพรรษากรรมมากนะครับย่อมมีบารมีนะครับเป็นพระสงฆ์ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะครับตัวลุงเฮาเป็นตัวเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีความเมตตานะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดเฮานะครับเป็นตัวลุงที่มีความเมตตาการพี่น้องศรัทธาอย่างยิ่งนะครับเพื่อตัวลุงมัดมือเพื่อตัวลุงพงน้ำมนต์มันทำบุญกันเพชรเข้ามาทางไหนเพชรนะครับเป็นวันนี้เร็ว ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับคุณแม่กาญจนาน้อยประสานนะครับขึ้นมามอบรางวัลนะครับขอเสียงปรบมือละออนนะเจ้าอันนี้ก็มีลูกศิษย์อยู่หลายคนนะจ๊ะส่งต่อให้คุณน้ำตาลขอการเรียนเชิญนะเจ้าเชิญนะครับคุณแม่กาญจนาน้อยประสานหรือตัวแทนก็ได้ที่อาจารย์อันนี้ก็ใช่ดีไหมครับครับในการต้อนรับครับขอรายในการต้อนรับครับขอรายชื่อท่านที่จะมอบรางวัลให้กับนักแสดงเลยครับขอรายชื่อให้ผมเลยครับ
สำหรับเจ้าฟ้อนพระตาลุกนะเจ้าเพิ่นจะฝากปิ้งนะเจ้าบ้านสันนะเจ้าสถาบันตาลุกหรือวัดเจ้าอาวาสจำคุณตาลุกนะเจ้า ประธานแม่บ้านครับผมขอรายชื่อท่านผู้มีเกียรติที่จะขึ้นมามอบรางวัลให้กับ มาช่วยดูเลยนะเจ้า ช่วยประสานข้างล่างครับใกล้ครับ มันจะเอาไปนั่นได้ปะ สงสัยว่าอยู่ครับหลังเนี่ยสงสัยถ้าจะต้องรบกวนท่านดรนะครับให้กำลังใจกับอย่างที่สองแทนนะครับให้กำลังใจกับน้องๆครับตอนนี้บางท่านก็อยู่ที่ประลัมพิธีอยู่เลยนะครับครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ รางไฟนี่อย่างรางไฟ นี่เราสุดที่อย่าง หลังจากบ้านสันผีเสื้อเสร็จแล้วขอเป็นล่องไม่ปิงละอ่อนแล้วก็จะเป็นแม่บ้านพร้อมเล่นกับเจ้าน้องมีหลายรายการนะเจ้าล่องไม่ปิงกันเดียวมาลูกเก็บจ้องไปเลย ไปอยู่เลย ตอนนี้เรารอแขกผู้เกียรติทุกท่านนะเจ้าบางคนเพิ่นจะพากันอีกเพิ่นยังทำพิธีอยู่ ก็มาใช่ก็ให้มาเป็นซ้อนนะหรอ การแสดงชุดต่อไปเลยครับ ที่มันเป็นแบบนี้ ในนามคณะสถาบันน้ำจันทร์มวลคุณครูน้ำตาลนะเจ้าจากจัดวิทยาคารบ้านเรามาแดงนะเจ้าที่เอาพระนักเรียนมาร่วมบุญวันนี้ขอบทุกคนร่วมกันในวันนี้ขอบคุณนะเจ้าลำดับต่อจากนี้ไปนะเจ้าเป็นคณะสถาวัดท่าลุกนะเจ้าเนาะพร้อมหรือยังน้อยว่ะเอาลูกน้อยก็บอกคนพี่เอาลูกน้อยก่อนกันนะเจ้าเดี๋ยวมวยไอ้อันนี้ของพ่อไม่ปีนอนนะเอาของรองเจ้าน้องไม่ปีนก็แม่น้องนาดาเตรียมเพลงเลยเจ้าไม่ปีนแถมรอบไปขึ้นมาจับแถวลูกฟ้อนน้องไม่ปีนเป็นบทเพลงที่เล่าถึงบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติของคนเชียงใหม่นะเจ้าเป็นบทเพลงที่พัฒนาสภาพบ้านเมืองและธรรมชาติพร้อมกับเปรียบเทียบความงามของธรรมชาติไม่ยิงเชียงใหม่พอแล้วนะเจ้าสอนเลยครูเลยวันเจ้าขึ้นมาเลยอาจารย์แถวด้วยค่ะโอเคเพลงมาเลยเจ้าว่างามๆแล้วลูกกัน
คุณเจ้าว่าสวยงามลูกสวยงามขอบคุณสำหรับเสียงพวกมือนะเจ้าขอเชิญ เชิญนะครับโจชีเลย ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ค่ะเจ้าภาพจุดกระถิ่นในค่ำคืนนี้นะเจ้า ครับวันนี้ ท่านดูถอยมาท่านอยู่ข้างหน้าถอยมาลูกถอยมาข้าถอยมาแต่จะเข้าใจดีๆก็เหมือนนางงามฝึกไว้ไงมาไผ่สักคนต้องได้เป็นนางงามตอนนี้ดาเนาะพี่ขยับมาลูกอันนี้ก็เป็นลูกซิปลูกหาหมดเลยนะเจ้า พนักงานต้อนรับครับ มาได้นี่คุยมา จะเรียกใครครับรางวัลขอลงคะแนนชื่อที่จำเลยครับเลยใครจะขึ้นมาห้ารางวัลแล้วก็ต้องเป็นมองหาเนาะ ขอบคุณเจ้าน้องพีนลงเวทีเลยลูกโอเคเดินมาลูกเดินมา ขอบคุณครับ ขอขอบคุณท่านพี่น้องทุกท่านนะเจ้าลำดับต่อจากนี้ไปสถาบันการเงินนะเจ้าสันผีเสื้อนะเจ้าฟ้อนตายสีไม่นะเจ้าปิ่นมานี่ก่อนมาเอาเงินอีกเร็ว หลังจากฟ้องภาษีนะครับก็จะเป็นการแสดงนาตามวยไทยนะครับ ท่านดรแจกให้อีกคนละ100มาเร็วเอ๊ะ ครับขอบคุณนะครับท่านจงชินนะครับเก่งสร้างทรัพย์นะครับก็ให้รางวัลกับหนูๆนะครับคนละ100 บาทนะครับขอบคุณไว้รับที่นี่ด้วยนะครับที่ให้กำลังใจกับเด็กๆนะครับ ขอบคุณท่านดรเพลงโปรดท่านดรนะคะเดี๋ยวท่านปีหน้าท่านมาจะจัดให้อีกนะขอบพระคุณเจ้า เดี๋ยวผมร้องก็ได้ครับ เดี๋ยวคุณแจ็คจะร้องให้ท่านฟังขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ดีใจขนาดนะเจ้าเป็นคนฝึกสอนเพลงนี้แล้วท่านชอบนะเจ้า ครับเป็นการแสดงของกลุ่มแม่บ้านครับบ้านชาดุกนะครับแล้วก็หลังจากบ้านชาดุกแล้วก็จะเป็นมวยไทยนะครับที่เรียนจากโรงเรียนวันสอนมวยไทยวันอาทิตย์นะครับของอบตน้องมะเรียงนะครับวันนี้ก็จะมาโชว์ลีลานะครับแม่ไม้มวยไทยครับ เพลงป้ายสีนี่ก็เป็นเพลงที่ทำพิธีในงานบุญต่างๆนะเจ้าวันนี้ก็เป็นบุญของวัดน้ำจำนะเจ้าที่ได้มาวัดตะลุกนำมานะเจ้าอนุโมทนาบุญตัวกันนะเจ้าขอเพลงเลยเจ้าไว้เมตเจ้า เอาเพลงเหรอ ก็เพลงขยันไว้เพลงไม้สีส่งได้ไหมส่งได้ไปแล้ว100เนี่ย กำลังจับ มาสีครับแม่มาสี เจ้า มันยังมาอ่านจ้ะ อะไรยังจอยไม่เจ้า ยังมันมาอ่านดูป่ะ ได้ก็เอายูทูบก็ได้ยูทูบก็ได้100 เมตรมีหลายการแสดงนะเจ้าเต้นชนเผ่าอาขานะเจ้ากายลายโอ้ในบ้านฝึกซ้อมตึงวันนะเจ้าแต่เดี๋ยวจะได้แสดงให้ดูนะเจ้าคงจะเป็นท้ายๆเนาะจะมีการโชว์มวยนะเจ้า แน่นอน ให้รายการนี้อ่ะ แน่นอน ข
คุณนะครับได้เสียงตบมือนะครับขอเรียนเชิญนะครับอบตวินัทนะครับชัยด้วนนะครับขึ้นมามอบรางวัลให้กับนักแสดงด้วยครับ เปิดแหละเปิดไปได้บ่ไหม มีเพลงครับดีความโขครับเดี๋ยวดีเลยครับดีมาก Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ลูกนะเจ้าฟ้อนงานกระดาษเจ้าพี่โอ้ยแม่บ้านเป็นกระสุนงานกระไรหกเป็นคนไหนแบบโอ้ยยังโง่อย่างนั้น ครับนี่ชัดเจนกันเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับผมว่าพอๆกับเวทีประกวดนางงามเลยนะครับแต่ละคนนี่สวยๆทั้งนั้นเลยครับการขอเรียนเชิญนะครับสปต.วินัทชัยด้วยนะครับขึ้นมามอบรางวัล เจอเจ้าในนามคณะสถาวัดน้ำจำนะเจ้าขอขอบคุณนะเจ้าหันหน้าไปพูดแบบนะไทยขอขอบคุณคณะสถาวัดตาลุกซึ่งเป็นวัดของเจ้าอาวาสวัดน้ำจำนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าเด็กตั้งพุทธมีอย่างตั้งเพศนะเจ้าฟ้อนเล่นไปไก่ไล่ไปโชว์เนาะไก่ไล่ไปนะเจ้าโอ้ไก่ไล่ดักเซ็ตอะไรลูกบัญชีผ้านะครับไว้เป็นที่ระลึกนะครับครับหลังจากที่ดูความสวยงามมาพอสมควรนะครับ ขอบคุณเจ้าพ่อครู ณเวลานี้นะครับเป็นนาทีที่ลิขิตระทึกนั่นก็คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากโค้ชและก็ระดับแชมป์นะครับนั่นก็คือซีวีสอสนั่นชัยแล้วก็เยี่ยมยุทธนะครับสิทธิ์เริ่มใสนะครับซึ่งก็พาเวทีลุมพินีและก็ราชดำเนินมานะครับเป็นระดับแชมป์นะครับวันนี้ให้เกียรติมาโชว์แม่ไม้มวยไทยนะครับให้กับแต่ท่านผู้มีเกียรตินะครับโดยเฉพาะด็อกเตอร์นะครับคณะที่เดินทางมาจากกรุงเทพครับได้ดูศิลปะอันนี้คือการเรียนนะครับจากเยาวชนในชุมชนนะครับวันนี้จากนักเรียนนะครับได้ไต่เต้าขึ้นมาเป็นนักมวยนะครับเราจะมีนักตักมวยไทยจากครูดอยหรือสนั่นซีวีสอสนั่นชัยและก็โค้ชเจียมนะครับขึ้นมาทำการแสดงนักตักมวยไทยแม่ไม้มวยไทยก่อนหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะติดตามไปด้วยนะครับการโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันก็ต่อจริงนะครับแต่ว่าเรามาโชว์ท่านแค่1 ยกนะครับโดยเฉพาะมวยหญิงนะครับที่เริ่มต้นจากโรงเรียนมวยไทยเป็นอาทิตย์นะครับจากอบต.น้องบัวแดงครับของนายกสวัสดิ์พัฒน์คุณนะครับก็ในขณะเดียวกันครับทุกวันจันทร์เป็นวันศุกร์ครับก็มีคุณครูในวันครับเป็นครูผู้สอนเต้นอาราบิกครับเต้นอาราบิกแบบนี้ก็มีทุกวันจันทร์ศุกร์อังคารศุกร์เสาร์นะเจ้าวันศุกร์เสาร์มันจะเป็นวันย้ำยุ่งนะเจ้าของเรื่องประชาสัมพันธ์นะเจ้าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสจะเป็นแอโรบิกนะเจ้าที่รวมพลังที่สวนสุขภาพของท่านนายกสงฆ์นะเจ้าอยู่ที่ห้องน้ำใต้วัดห้องน้ำเลยนะเจ้าเรียนเชิญทุกท่านนะเจ้าขออยาสุขภาพดีไปรวมพลังกันเดี๋ยวจะไปโชว์ในงานที่ดูหนังสารแพร่เลยคนอายุเยอะจะเต้นได้ไหมเต้นได้เจ้าได้ครับนี่เป็นการทำงานการออกกำลังกายเพื่อนนะครับที่สนามสุขภาพอบต.น้องบัวแดงที่ใต้ที่ครูระวันเป็นผู้สอนเต้นระบบมาตอนเย็นก็จะมีแม่บ้านนะครับไปเต้นระบบแล้วก็พ่อบ้านก็ไปได้นะครับเชิญชมครับช่วงนาทีระลึกใจจากซีวีสอสนันชัยและเขาต้องใส่สโลปบนเวทีนี่เป็นแชมป์เลยนะช่วยไหมขอเสียงปรบมือเลยครับแล้วก็มีผู้ที่นะครับสิสอเลยนะครับถ้าสิสอเลยนี่ก็มาชันชนกนะครับสิสอเลยนะครับก็จะมาแสดงการต่อสู้ศิลปะมวยไทยนะครับอันนี้ก็จากโรงเรียนของนายกนะครับนายกสวัสดิ์พัฒน์คุณนะครับเพื่อนแรกมวยไทยนะครับสมัยก่อนนะครับก่อนที่จะมีการต่อสู้นะครับก็จะมีการไหว้ครูการไหว้ครูนี้ก็1 คือลำ
นึกถึงครูบาอาจารย์สอนสมัยก่อนในการต่อสู้นะครับมันไม่มีเวทีนะครับแล้วก็ต้องสำรวจนะครับพื้นที่ว่ามีก้อนหินไหมมีหลุมมีบ่อมีอะไรที่เราจะดูได้ตรงไหนที่จุดได้เปรียบตรงไหนที่จุดเสียเปรียบนะครับนักมวยก็จะสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับในขณะเดียวกันก็มองร่างกายนะครับและใครที่สามารถทำมวยได้สุดสวยนะก็เป็นการข่มขู่ผู้ต่อสู้กันในตัวครับที่นี่ก็สอดส่วนนานๆครับโดยเครื่องมือสิทธิ์ต้องใส่ก็นี่ก็เป็นซีรีส์สอสนันชัยท่านเคยเห็นใน YouTube นะครับสมัยก่อนที่เดินการนั่งต่อยเพราะว่ามีคนรับเพราะว่านะครับเป็นแชมป์วันนี้นะครับให้เกียรติท่านดรนะครับมาแสดงให้ดูนะครับจริงๆวันนี้เลยของสิสอนเองนะครับมีไปที่มาทำนะครับสอนพูดนะครับวันนี้ท่านสลับตรงนั้นแล้วก็มาตรงนี้นะครับเป็นศิลปะที่งดงามนะครับและก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยมวยไทยมรดกโลกมวยไทยอ่อนช้อยนะครับแต่ว่าแข็งแกร่งนะครับและศิลปะทุกแม่ไม้มวยไทยทุกช่วงชาตินั้นนะครับทั้งดอยทั้งสิ้นเลยสามารถที่จะทำให้จะน็อกคู่ต่อสู้ได้ทุกเวลาครับไม่ว่าหมัดเท้าเข่าศอกนะครับนาวะมวยไทยทำไมถึงเรียกว่านาวะครับนาวะก็คือก้าวครับมีสองขาสองเข่าและสองศอกนะครับเวลาสองหนักนะครับและกันหนึ่งหัวนะครับใช้ศีรษะได้ด้วยนะครับสมัยก่อนนี้ใช้ศีรษะได้ด้วยหอกเข้ามาใส่นะครับ อีลุงนั่นเนาะ การเป็นนักมวยในการไม่ใช่แค่ฝึกจิต รอเพิ่นออกไปทางนอกกันเนาะ เราสามารถที่ เอาไลฟ์สดอยู่อ่ะ จะทำให้นะครับมีทักษะในการมีสมาธิในการใช้ชีวิต บอกมันออกไปกำล้อลุงนั่นน่ะ ฉะนั้นนักมวยท่านจะเห็นว่าส่วนน้อยนะครับใน 100% จะมีแค่ 0.1% เท่านั้นนะครับที่นักมวยไปรับงานตามเขาเรียกว่าสติตามพร้อมกำหนดนะครับแต่นักมวยจะไม่ค่อยสู้นะเวลาในเรื่องเวลาทางดูมีเยาวชนอะไรเงี้ยนักมวยจะไม่ค่อยสู้แต่ถ้าบนเวทีนี่ 100% ครับซีรีส์สอนหนึ่งชัยไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับเหลือตอนนี้ยังมีสิทธิ์ล่องไซนะครับในนามนักมวยนะครับซึ่งเคยต่อยที่ลุมพินีมาก่อนครับทั้งคู่ที่ผ่านลุมพินีและกระราชดำเนินมาเรียบร้อยครับวันนี้ก็ให้เกียรติกับดรนะครับมาโชว์แม่ไม้มวยไทยนะครับเส้นปกติวันนี้แล้วนะทั้งคู่จะไม่ได้มีอะไรก็อันนี้ให้เกียรติต้องขอขอบคุณนะครับคุณทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นซีวีและก็จิมมินะครับสิทธิ์ล่องไซนะครับที่ท่านเกียรติมาแสดงในงานจุฬาลงกรณ์ในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับถ้าเราดูนะครับลูกหลานท่านนะครับแล้วก็ถึงกล่าวมาครับแม่ไม้มวยไทยจะวิจารณ์ในทั่วโลกนะครับรายการโดยเฉพาะนะครับซีวีก็จะยุคเสรีไทยและรายการถ่ายทอดนะครับเป็นตัวแทนของที่เราแสดงครับทำร่วมกับนางสาวจันปี67เราสามารถบุกจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อสามารถต่อมวยไทยทุกชาติครับสบายหมดทุกอย่างสามารถได้เรียนได้นะครับช่วงเวลาการชิดนะครับเราจะมีโค้ชครูนะครับมาคอยสอนนะครับ
ท้าเข่าศอกล้วนอันตรายทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ทีนี้การที่จะมาทำอย่างนี้ได้ต้องฝึกซ้อมนะครับเอาที่ฝึกที่มีสิ่งหลักการวิธีได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงท่านะครับต้องฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับการที่จะขึ้นต่อยขึ้นเตะนะครับมันจะต้องนะครับครูที่มาสอนนะครับจะต้องมีลายเส้นนะครับจากโครงการกีฬานะครับขอเสียงปรบมือให้กับนะครับทีมสาวแบบไทยนะครับยังลุกสิบต้นใส่นะครับที่ให้เกียรตินะครับมาสละเวลามาโชว์ในวันนี้นะครับต่อไปเป็นการนะครับโชว์นะครับศิลปะมวยไทยที่ท่านเห็นว่าเราเรียนทุกเย็นวันอาทิตย์นะครับเด็กนักเรียนคือเด็กทั่วไปในหมู่บ้านนะครับก็เอามาฝึกเพื่อให้เด็กนั้นได้มีเวลาเล่นโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวห่างไกลกับยาเสพติดแล้วเอามาฝึกฝนมวยไทยนะครับวันนี้ถ้าเรามาดูนะครับก็เด็กที่เตะต่อยไม่เป็นเลยแต่ว่าวันนี้นะครับหลังจากที่ได้ฝึกมาหลายสิ่งหลายอย่างวันนี้ก็จะมาโชว์ได้ว่าสามารถที่จะใช้อาวุธมวยไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็โดยวันนี้ก็ให้เกียรติจากครูพิงนะครับเพชรครูพิงนะครับสิทธิ์สอเมแล้วก็พันชนกสิทธิ์สอเมนะครับให้เกียรติมาเป็นตัวแทนนะครับโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยวันนี้นะครับด้วยกติกาและกฎระเบียบของมวยไทยนะครับเราจะต้องสวมสนับนะครับเพราะว่านี่มันไม่ใช่เวทีมาตรฐานนะครับฉะนั้นครูผู้มีลายเส้นนะครับที่นำนักมวยมาโชว์บนเวทีอย่างนี้นะครับจะต้องมีสนับแข้งนะครับและสนับศอกนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ใช้ศอกนะครับเราจะโชว์ให้ท่านได้เห็นว่าลูกหลานของท่านนะครับมาเรียนในวันอาทิตย์เนี่ยครับมันสามารถที่จะต่อสู้ได้จริงไหมนะครับและก็สามารถที่จะก้าวไปสู่ในมวยอาชีพได้ไหมครับเป็นการพิธีนะครับนักมวยอันนี้เป็นมวยเพื่อกีฬานะครับเพื่อกีฬานะครับประเด็นก็อยากจะเรียนรู้ของคนที่มาตอนนี้บอกว่าเนี่ยพูดไม่ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นการวาดครูครับท่านดูครับที่ไม่เคยเตะต่อยไม่เป็นเลยครับวันนี้นะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นนักมวยนะครับนี่ก็ทางสนามไร้ข้อก็ไว้แล้วนะครับทางในเวทีเป็นมืออาชีพเป็นมืออาชีพนะครับก็เราจะปล่อยโชว์ให้เราจะเพิ่มมีเยอะนะครับเพราะว่าเรามีการแสดงท่าทางนะครับหลังจากที่มวยคู่นี้จบลงไปนะครับก็จะมีสอนโพงของน้องไอ้พวกนะครับเตรียมตัวเลยนะครับไอ้ขวานะครับไอ้ขวานะครับไอ้ขวาตัวสี่เดี๋ยวนี้ไอ้ขวาท่านเห็นนะครับหลังจากที่เตะตอนนี้เต้นด้วยนะครับวันนี้ท่านเห็นเป็นยังไงครับการพัฒนาฝีมือนะครับของเด็กที่ซ้อมสวมสุขภาพนะครับเห็นไหมครับในการปกปิดการปกป้องนะครับและการตอบโต้นะครับเพื่อที่ตัวชายไม่ว่าจะเป็นลูกทีมนะครับเท้าเข่าศอกนะครับนี่นะครับนี่พ่อนะครับนี่ท่านเห็นไหมครับนี่สามารถที่จะใช้หลักเรียนนะการต่อสู้นะครับนี่ก็เป็นการต่อสู้ที่นะครับเรียนรู้จากโค้ชเที่ยงนะครับแล้วก็คือครูบอยนะครับหรือซีรีส์สอนภาษาไทยนะครับที่มาสอนเด็กนะครับในวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับเรามีเด็กตั้งแต่ตัวเล็กนะครับอายุ 4-5 ขวบนะครับก็ขึ้นมา
ก็เป็นนะครับการพัฒนาของในเยาวชนในหมู่บ้านนะครับก็นี่ครับว่างการเล่นโทรศัพท์เราก็กลับมาฝึกในใช้นะครับใครที่มีแววนะครับครับเลยเราจะมีครูมาขอกำกับด้วยนะครับอันนี้เป็นการโชว์นะครับดูการเตะครับ ถ้าไม่ได้ฝึกมานี่ตัวเตะอย่างนี้เจ็บจริงเลยครับขอเสียงปรบมือให้เด็กๆเยาวชนในชุมชนบ้านเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับต่อไปก็จะเป็นการแสดงฟ้อนโคมนะครับของน้องเดี๋ยวครับน้องเวยครับเดี๋ยวท่านดร.ถึงจะมอบรางวัลครับตั้งเวยครับขอเชิญบนเวทีหน่อยครับครับน้องเวยทั้งหมดเลยครับเชิญเอาดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับเด็กๆครับขอบคุณครับครับเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นครูจิตอาสานะครับถ้าเวลามาสอนเด็กเนี่ยไม่มีค่าตัวเลยเราไม่มีค่าตัวเราไม่มีค่าจ้างครับทั้งหมดมาด้วยใจมาด้วยจิตสำนึกครับเพื่อสร้างสังคมให้มันน่าอยู่เพื่อสร้างสังคมให้มันไม่มีปัญหาครับเนื่องจากในบ้านเรานะครับมีเด็กต่างด้าวครับที่มารับจ้างอยู่ในสวนแล้วเนี่ยเด็กๆที่มันเกิดในเมืองไทยมันจะต้องโตขึ้นในเมืองไทยฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สอนนะครับเราไม่ชี้แนวทางปั๊บเนี่ยการอยู่ในเมืองไทยนะครับในอนาคตก็จะสร้างปัญหาครับอย่างที่ท่านเคยได้ยินข่าวบางทีก็เอามีดไปไล่ฟันกันนี่ครับก็เราก็จะสอนเด็กๆครับเด็กๆก็จะไปสอนพ่อแม่อีกทีครับแต่นี้พอโตขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็จะรักพื้นแผ่นดินไทยเดี๋ยวนี้คนที่เกิดในเมืองไทยก็โตมาปั๊บเนี่ยก็ไม่อยากจะกลับบ้านแล้วอยู่ในเมืองไทยก็รักเมืองไทยแล้วเข้าใจกันอยู่แล้วฉะนั้นก็เป็นโครงการหนึ่งครับที่นายกอบตนายกสวัสดิ์พิกุลครับก็คิดขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงที่จะแก้ปัญหาสังคมตัวนี้ได้ครับท่านอาจารย์ครับน้องไข่มุกครับฟ้องโทงพร้อมหรือยังครับมีเพลงมาตอบด้วยนะครับ ฮัลโหลเพลงมาเลยใช่ไหมหลังจากก้อนโคมแล้วขอเป็นเล่นในบ้านเดี๋ยวจะไปเตรียมชุดนะเจ้าแล้วก็จะเป็นการแสดงของโรงเรียนเพื่อชีวิตรำขันดอกนะเจ้าท่านผู้ฟังผู้ชมเดี๋ยวได้ฟังวันนี้ส่วนหนึ่งครับท่านครับเด็กที่ขึ้นมาโชว์นะครับเป็นเด็กก็เป็นเด็กที่ผมตามต้นเด็กคนนี้ครับรักเมืองไทยอยู่เมืองไทยนะครับรักเพื่อนนะครับนี่ครับชื่นชอบวัฒนธรรมของคนไทย
สวยๆเลยครับเราก็ขอเรียนเชิญด้วยหลวงพี่นะครับขึ้นมามอบรางวัลให้น้องไข่มุกครับนี่ก็เป็นสิทธิ์ของพระครูบุญส่ง ขอเรียนเชิญแม่หลวงพีสุรธีนนจารต่อไปเป็นการฟ้อนเล่นพระเจ้าพ่อเดี๋ยวจะมีเรียนเพื่อชีวิต เดี๋ยวก่อนจะฟ้อนเล่นครับผมอยากจะเรียนเชิญนะครับดร.นะครับนักธุรกิจเก่งสร้างทรัพย์นะครับขึ้นมาพูดไว้สักหน่อยนะครับกับ เรียนเชิญนะคะ มีหลายคนบอกว่าเห็นแต่หน้าตาแต่ไม่เคยได้ยินเสียงเลยนะครับว่าเสียงในใจของพี่เจนคิดยังไงกับชุมชนบ้านเราครับขอเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือให้กับนะครับดร.นะครับด้วยครับ สวัสดีค่ะแล้วก็ไหว้ศาลนะคะกับพระเจ้าทุกรูปนะคะแล้วก็สวัสดีท่านนายกอบตแล้วก็สมาชิกอบตทุกท่านนะคะผู้นำชุมชนแล้วก็สวัสดีชาวบ้านน้ำจำนะคะแล้วก็สวัสดีชาวบ้านตำบลหนองบัวแดงนะคะอำเภอสันกำแพงทุกท่านค่ะก็ดิฉันดร.ณจุงจินนะคะเก่งสร้างสรรค์ค่ะมาจากกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ยินดีมากเลยก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วนะคะที่มาร่วมกับบุญกฐินของวัดนะคะก็เคยมาทอดเมื่อปี 2566 นะคะแล้วก็มาเมื่อปีนี้ช่วงต้นพรรษาปีนี้นะคะแล้วก็มาปลูกฝ้ายกันนะคะแล้วก็มาวันนี้ก็มาเตรียมงานจุลกฐินนะคะก็ยินดีมากเลยค่ะนะคะชาวบ้านน่ารักแล้วก็ชอบกิจกรรมกะมั่วแบบนี้นะคะแล้วก็กิจกรรมชุมชนตลอดการแสดงแล้วก็การต้อนรับนะคะการแสดงความสามัคคีนะคะเป็นเบื้องต้นนะคะของความสุขในชุมชนนะคะก็ยินดีมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะรวมถึงโรงเรียนรู้ชีวิตโรงเรียนอนุบาลนะคะแล้วก็โรงเรียนชุมชนทุกโรงเรียนนะคะที่ในการต้อนรับนะคะขอบคุณมากค่ะ ก็เป็นความนะครับภาคภูมิใจความสุขใจของชุมชนเรานะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะครับดร.นะครับณจงจินนะครับได้เป็นรองอุปถากของวัดน้ำจำนะครับวัดน้ำจำก็บอกได้เลยว่าชุมชนของเราเป็นชุมชนที่ไม่ใหญ่นะครับเป็นหมู่บ้านที่นะครับท่านจะเห็นได้ว่าถ้าเดินถนนนะครับก็จะเห็นได้ว่าประมาณนะครับ 0.5% ก็คือคนมีตังค์แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตังค์วัดบ้านเรานี่ก็จะเป็นวัดที่ค่อนข้างจะยากจนนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะครับคณะนะครับที่นำกฐินมาช่วยนะครับบำรุงศาสนานะครับที่เรายังต้องการอีกมากมายครับต้องการขอบคุณในหน้าที่นี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะในชุมชนบ้านนาจำขอกราบขอบคุณท่านดร.ไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ การจากนี้ไปเป็นการฟ้อนเล่นแบบล้านนาเจ้าสมัยก่อนเพื่อนเขามาฟ้อนเรือหรือว่าฟ้อนล้านนาเจ้าหรือว่าฟ้อนแห่ควาตาเจ้าควาตาเข้าบ้านเจ้าโอ้ที่เริ่มปฏิภาณฟ้อนคือพระราชายาเจ้าดาราพระสมัยเจ้าปฏิท่าทางวัฒนธรรมของชาวล้านนาโดยแท้ๆเลยนะเจ้าแสดงให้ถึงวิถีชีวิตและจิตวิญญาณพาลีลาท่าฟ้อนอย่างอ่อนช้อยงดงามเหมือนชาวไทยภาคเหนือนะเจ้าเชิญรับฟังรับชมได้นะเจ้า ข
ต่อไปนะครับผู้กองเกิดนะครับฟ้องสิริเวียงพิงนะครับหลังจากฟ้องสิริสาวเวียงพิงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะต่อการฟ้องขันดอนของโรงเรียนเพื่อชีวิตนะครับเนาะครับนะครับต่อไปเดี๋ยว ฮัลโหล รอได้เลย ขอเรียนเชิญ ครับขอเชิญดรครับณจงชินนะครับเป็นสร้างทรัพย์ขึ้นมาให้กำลังใจกับกลุ่มแม่บ้านหรือจะส่งตัวแทนมาก็ได้ครับคุณบอกครับได้เลยครับเดี๋ยวหลังชุดต่อไปนี่ครับก็หลวงอยู่ไหมครับชุดต่อไปนี่จะได้เชิญก็หลวงขึ้นมามอบรางวัลครับเพราะว่าก็หลวงงานเยอะนะครับต้องรับผิดชอบทุกอย่างนี่ครับเป็นพ่อบ้านนะครับเป็นผู้นำไปอย่างนี้ครับหรือว่าจะไปตรงนู้นตรงนี้วิ่งไปรอบงานเลยครับวิ่งรอบทิศทางครับผู้หลวงบ้านผมที่ไม่ได้อยู่สบายครับเดี๋ยวก็เป็นครับความคิดเห็นเมื่อเข้ามาเป็นผู้รับใช้นะครับก็ทำงานจริงๆครับก็ผมใช้จริงๆครับแบบนี้คือพ่อหลวงหมู่6ครับแล้วก็พ่อหลวงหมู่5ด้วยนะครับเตรียมตัวถ้าอยู่นะครับเพราะว่ามีหลายชุดนะครับที่จะขึ้นมามอบรางวัลครับชุดต่อไปนี้พ่อหลวงเตรียมตัวได้เลยครับน่าจะใกล้ผมเลยครับผมมองเห็นแล้วผมจะได้เรียกเลยนะครับพ่อหลวงมาแล้วพ่อหลวงมาแล้วครับพ่อหลวงเราบ้างแล้วนะครับพ่อหลวงนั่งครับเดี๋ยวอีกชุดต่อไปผมจะได้เชิญครับมีผู้หลงอยู่5อยู่ไหนครับอยู่ไหนหรอต่อไปนะเจ้าแล้วต่อไปขอเรียนเชิญกลุ่มสตรีแม่บ้านเสน่ห์สาวเวียงพิงต่อด้วยขันดอกโรงเรียนเพื่อชีวิตนะเจ้าจะไปฟังไปไหนนะเจ้าเดี๋ยวมีไก่ลายต่อนะเจ้าวันนี้จัดเต็มเลยนะเจ้าเพื่อแขกผู้เกียรติทุกท่านนะเจ้าโดยเฉพาะท่านดรนะเจ้าเดี๋ยวรอชมสักคำนะเจ้าเนาะต่อไปเป็นการแสดงของกลุ่มแม่บ้านนะครับเสน่ห์สาวเวียงพิงนะครับก็เรียนเชิญผู้หลวงนะครับตอนนี้ผู้หลวงมากนะครับหลังจากที่จบชุดนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญผู้หลวงขึ้นมามอบรางวัลนะครับขอบคุณครับมิวสิกเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังเทคนิคนะครับมีไหมครับเชิญเลยครับมาให้รอบเลยครับฝึกสกีแม่บ้านนะครับอันนี้ก็ฝึกซ้อมความเจ็บชุดวันนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือครับเดี๋ยวจะเพิ่งลงนะครับเดี๋ยวเพิ่งลงขอเรียนเชิญนะครับพระหลวงนะครับนิคมจันเต็งนะครับขึ้นมามอบรางวัลให้กำลังใจกับกลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับเอาถ่ายรูปนะครับพนักงานช่างภาพนะครับถ่ายรูปนะครับสังเกตดูไม่ยากนะครับคนไหนยิ้มคนนั้นโสดนะครับเดี๋ยวดร.นะครับนักจุฬาเก่งสร้างทรัพย์นะครับก็จะมอบกับรางวัลให้ตัวแทนที่มามอบรางวัลให้กับกลุ่มแม่บ้านนะครับเชิญเลยครับเชิญครับรางวัลพิเศษครับจากท่านดร.นะครับครับขอต้อนรับเลยครับเวลาลงด้วย บันทึกวิดีโอนะครับเชิญเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับดร.ครับที่ให้กำลังใจกับกลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับใครรู้ตัวว่าโสดนะครับยิ้มเรื่องนี่แสดงว่าโสดใช่ไหมครับนี่เห็นไหมยิ้มครับผมครับได้ครับครับขอบคุณมากครับพ่อหลวงครับเป็นคนกันเองนะครับเป็นคนสู้งานนะครับผมบอกแล้วว่าใครอยากจะมาเป็นพ่อหลวงบ้านน้ำจำหมู่ 6นี่ไม่ใช่ธรรมดาก็ทำงานครับการแสดงชิ้นต่อไปครับก็จะเป็นการแสดงฟ้อนขันดอกครับจากโรงเรียนเพื่อชีวิตครับโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่นะครับท่านครูพิสารเจติยรักษ์นะครับว่าได้อุปถัมภ์นะครับนักเรียน100 กว่าชีวิตนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนะครับเด็กได้โอกาสนะครับก็ตอนนี้เราให้โอกาสนะครับเด็กเหล่านี้นะครับวันหนึ่งถ้าโตขึ้นมาปั๊บนะครับเด็กเหล่านี้ครับก็จะเป็นบุคลากรของชาตินะครับมิวสิกเริ่มหรือยังครับครับกลับไปเริ่มต้นใหม่ครับเราจะไม่ตรงส่วนไม่ใช่ครับไม่ใช่เพลงนี้ครับเอาใหม่ครับเริ่มต้นใหม่เลยครับขอเริ่มต้นใหม่เลยครับ
ปรบมือครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจครับโดยดรนะครับนักจุนชินเก่งสร้างเรียนนะครับก็มามอบรางวัลพิเศษแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับสอบต.สมศักดิ์นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับน้องเต้ยนะครับนี่รูปหล่อนะครับนี่ก็เป็นตัวแทนของนะครับดรนะครับนักจุนชินครับอันนี้ก็จากโรงเรียนเพื่อชีวิตนะครับท่านเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังมีครับเพราะว่าสอบต.ไม่ได้แจกนี่คือนอนไม่หลับคืนนี้ครับเรียนเชิญเลยครับนี่ครับท่านยิ้มของเด็กเหล่านี้นะครับจะไม่มีนะครับถ้าไม่มีพระครูวิสารเจติยรัตน์ให้การอุปถัมภ์นะครับวันนี้เด็กเหล่านี้มีรอยยิ้มนะครับที่ออกมาจากหัวใจนะครับก็เพราะผู้ใหญ่นะครับให้การสนับสนุนนะครับบอกว่าเด็กเหล่านี้พอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นนะครับบุคลากรที่มีคุณภาพของบ้านเรานะครับตอนนี้เคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับโดยเฉพาะท่านที่ถือบัตร VIP นะครับก็จะได้ชมการแสดงชุดนี้นะครับสำหรับท่านที่ซื้อบัตรธรรมดานะครับตอนนี้กลับไปหมดเพราะว่าเราต้องเคลียร์บัตรธรรมดาออกไปก่อนนะครับเหลือแต่ VIP ครับได้ดูชุดนี้โชว์นี้นะครับเป็นโชว์ดาบฟ้อนไฟนะครับของพระครูบุญทรงนะครับเศรษฐาก็ขออนุญาตฟ้อนไม่ได้นะครับเพราะไฟนี้ครับโฟนไม่ถูกกันนะครับ
ของพ่อครูนะครับโชว์หน่อยนะครับเนี่ยเป็นการเดี่ยวกลองนะครับชุมชนนะครับขอเชิญฟ้อนดาบนะครับขึ้นมารับรางวัลจากดร.เลยครับเรียนเชิญเลยครับเยาวชนบ้านน้ำจำแต่เลยเจ้าอันนี้ก็เริ่มเรียนตั้งแต่ตัวเล็กปัจจุบันนี้ก็ไก่ได้เตรียมตัวนะเจ้าเป็นอาจารย์เป็นช่างใหญ่จะมาได้เป็นอาจารย์สอนตำรวจนะครับตอนนี้ก็เริ่มเรียนตั้งแต่เล็กครับถ้าพ่อครูเดียวนี่ผมรับแทนเลยครับพ่อครูครับขึ้นมารับรางวัลด้วยครับไก่ได้เตรียมตัวเลยนะเจ้าถ้าเบอร์13ให้ขึ้นมานี่ถือว่าสละสิทธิ์นะไม่เป็นไรครับทีมเดียวกันไอ้เม็ดมีอันนั้นก่อนได้สีเขียวป่ะครับผมเปิดเพลงขายไลฟ์ครับตอนในยูทูบก็ได้กล่องโซ่100 เม็ดนะบอกมีแค่นี้ไหมครับขอข้าวประวัติไก่ลายเนี่ยนะเจ้าไก่ลายเป็นการฟ้อนพื้นบ้านล้านนานะเจ้าเกิดจากการผสมผสานลีลาท่าฟ้อนเจิงและการท่าฟ้อนรำสืบสานนะเจ้าชนเผ่าไทยลื้อนะเจ้าเป็นการฟ้อนแสดงถึงความเป็นยินดีในงานบุญต่างๆอย่างเช่นวันนี้นะเจ้าเดี๋ยวรอรับชมนะเจ้าจากผู้สูงอายุบ้านน้ำจำนะเจ้าวันนี้ผู้สูงอายุตื้อใบ70ไม่กันบ้าง70ประชาสัมพันธ์ด้วยเจ้ากุญแจรถไผ่หายกุญแจรถไผ่กูไปหรอรถเร็วอันนี้ก็ลูกซิ้นลูกหาง่ายเลยแม่ครูอ่ะทุกคนค่อยลงโดซอกอันนี้กุญแจไว้ครับลูกถามอันโดเป็นอันนี้เนี่ยกุญแจไว้ช่วยประชาสัมพันธ์นะกุญแจรถไผ่นะเจ้ามาเอาได้เนอะไม่เป็นมาแล้วเจ้ารับชมได้นะเจ้าจากผู้สูงอายุวัดน้ำจำเจ้า
เ
ค
ครับรุ่นนี้อีก4 ปีเจอกันใหม่นะครับคงจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับต่อไปก็จะเป็นการแสดงของโรงเรียนเพื่อชีวิตนะครับฟ้อนชนเผ่านะครับพร้อมแล้วเชิญขึ้นบนเวทีเลยครับ ครับยังมีหลายโชว์นะครับโชว์สุดท้ายก็ประมาณตี 3ครับตอนนี้ก็ชนเผ่าจริงนะครับไม่ใช่ของปลอมเนี่ยที่ของจริงนะครับเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวหนูจะพึ่งลงเรียนเชิญผู้หลวงนะครับคุณมาอบรางวัลหลวงพี่โคมจันเต็งนะครับ
กี้เป็นเพลงอาคาครับแล้วนี่เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่ของจริงครับหนูพูดอาคาให้ฟังสักหน่อย ธรรมะเดียขยาวะสวัสดีค่ะเป็นคุณอาคา นี่ของจริงครับ อันนี้ก็มาโตในบ้านเราเกิดบ้านเราในคณะมุงชาวใช่ไหมลูกครับเป็นเด็กดีนะลูกนะโตมาให้เป็นบุคลากรที่ดีของประเทศไทยนะลูกครับแล้วก็มีรางวัลจากดร.นะครับโดยพี่เต้นะครับจะเป็นคนมอบให้ขอบคุณครับภาษานี้ก็เขาเรียกว่ากิลาฮิเลนะครับกิลาฮิเลนะครับภาษาก็ถ้าเป็นกะเหรี่ยงก็อันเล็กพาดกก็ขอบคุณมากครับรายการโชว์ต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์นะครับของค่ำคืนนี้นะครับนั่นก็คือกองสะบัดชัยกองสะบัดชัยนี่ครับเป็นสมัยก่อนที่เป็นกลองรบนะครับเป็นกองรบที่นะครับใช้ในการศึกนะครับเวลาออกศึกทีนี้ก็จะต้องตีกลองสะบัดชัยนะครับเพื่อส่งสัญญาณให้กับกองทัพนะครับบุกหรือถอยนะครับหลังจากที่นะครับเสร็จศึกสงครามแล้วนะครับกองตัวนี้ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นกองผีสิงถ้าได้ยินเสียงกลองตัวนี้ดังขึ้นปุ๊บก็จะมีการฆ่ากันเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นกองตัวนี้ก็คนธรรมดาไม่สามารถที่จะไปที่บ้านได้เพราะเขาเชื่อว่าถ้าเกิดไปที่บ้านจะนำสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่บ้านเพราะฉะนั้นเอาไปไว้ที่ในวัดนะครับเอาไปไว้ในวัดนะครับก็มีขี้เหล้าชอบมาเป็ดมาตีแล้วก็ทีนี้ชาวบ้านเขาให้ความรู้สึกนะครับก็เลยพวกคำกล่าวอะไรคือเขาเป็นประธานวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ก็มาดัดแปลงครับคือสมัยก่อนตอนที่พม่าปกครองเมืองเชียงใหม่เขาห้ามประชาชนคนไทยนี่เรียนรู้เกี่ยวกับยุทธศาสตร์การสู้รบแต่ที่คนไทยเราหัวใหม่ครับก็เลยกองสะบัดชัยนะครับมาฝึกก็ไปแอบดูพม่าเขาฝึกยังไงแล้วก็เอามาฟ้อนกันโดยเฉพาะท่วงท่าการตีกองสะบัดชัยท่านก็จะเห็นว่ามีทั้งการต่อสู้ด้วยดาบแล้วก็มีทั้งการต่อสู้ด้วยมวยไทยฉะนั้นการตีกองสะบัดชัยก็จะผสมจากการเหมือนกับการฟ้อนดาบนะครับฟ้อนเจิงแล้วก็มีการย่างสามคุมเหมือนกับฟ้อนเจิงครับฟ้อนนาตักมวยไทยนี่คือกลยุทธ์ของคนเชียงใหม่สมัยนั้นนะครับการฝึกยุทธวิธีจากทหารที่เขาฝึกยุทธวิธีเนี่ยถูกห้ามนะครับใครฝึกนะครับจับไปประหารชีวิตเลยแต่นี้คนพื้นบ้านตอนนั้นครับก็ใช้กองสะบัดชัยมาฝึกจนช่ำชองหลังจากนั้นก็เข้าตีพม่าจนแพ้ศึกไปนะครับพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วนะครับเชิญชมครับ
เ
ก็สุดยอดนะครับอันนี้ก็เป็นเยาวชนนะครับของในหมู่บ้านนะครับเรียนตั้งแต่ตัวเล็กๆตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ไปทำงานนอกบ้านวันนี้ก็สลับนะครับรายงานออกมานะครับเพื่อรายงานนี้โดยเฉพาะนะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับดร.ครับเป็นครับน้องเต้ครับแทนนะครับตัวแทนหลังจากที่โชว์นี้จบไปครับก็จะเป็นโชว์สุดท้ายนะครับเป็นการฟ้อนสีหน้าแล้วก็เราก็จะมายืนไว้อะไรให้กับพระพันปีหลวงนะครับของเราครับเป็นการปิดท้ายมอบคุณอะไรครับมอบทีเดียวเลยก็ได้ครับคุณอะไรครับมอบทีเดียวเลยครับโอเคครับมอบไปนี้เลยครับพี่เต้ครับมาให้มอบให้พระครูเลยครับมอบทีเดียวเลยครับวันนี้พระครูบุญทรงครับผู้ฝึกสอนเด็กๆตอนนี้ครับตอนนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จบมหาลัยแล้วก็ได้เป็นอาจารย์ได้ทำงานได้ทำงานที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็กลับมานะครับก็ขอขอบคุณพระครูบุญทรงและก็น้องๆเยาวชนนะครับรุ่นนี้ยังมีรุ่นยังมีรุ่นเล็กๆนะครับตัวเล็กๆตอนนี้มาปีหน้าอาจจะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนที่นะครับครับโชว์สุดท้ายนะครับของคืนนี้นะครับก็จะเป็นฟ้อน05นะครับของกลุ่มผู้สูงอายุนะครับและหลังจากจบการแสดงของกลุ่มผู้สูงอายุชุดนี้เราก็จะมาทำร่วมไว้อะไรนะครับต่อไปนะเจ้าฟ้อนศีล5โดยผู้สูงอายุนะเจ้าฟ้อนนี้สื่อถึงความสำคัญในการประพฤติตนตามละศีล5ซึ่งทุกคนมีในชีวิตประจำวันเจ้าโดยผู้สูงอายุ4 ข้อ4 ข้อจะเป็นคุณแม่เจสีเป็นอะไรคุณแม่4 ข้อหายไปข้อนึงเป็นหลวงพี่ต้องผ่านเป็นหลวงพี่เนาะหลวงพี่กินที่กระป๋องผู้เล่นหนูนะเจ้าทุกคนศีล5พร้อมเดี๋ยวก่อนเพลงมาพร้อมเอาเพลงมาพร้อมได้ยังเนี่ยเม่นมาเนี่ยหลังจากนี้แล้วเราจะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าร่วมถวายความอาลัยแด่พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเจ้าน้อมทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยว่าเสด็จอยู่ในใจพระนิพพานพระเจ้าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะเจ้าเดี๋ยวต่อจากนี้นะเจ้าเจ้า อย่าไปตัดรอนชีวิตให้ดับสู
ลงเวทีครับอย่าเพิ่งลงเวทีครับ ดินสะสมดิ่ง เดี๋ยวเรายืน ขอเรียนเชิญทุกท่านตัดสินห้าเดือนเจ้าแม่พี่ตุ้ยอะไรพี่ตุ้ยทั้งหลายเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านเชิญท่านนายกจ่าท่านดร.นะเจ้าร่วมถวายสงบนิ่งถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะเจ้าน้อมทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยถ้าสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ขอเรียนเชิญเจ้าขอบคุณนะเจ้าขอบคุณเจ้า ขอบคุณครับวันนี้นะครับเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายเราในฐานะพิธีกรนะครับ ที่ได้รับมอบหมายจากทุกลูกนะครับว่ามีคำไหนมีศัพท์ใดที่พูดออกไปแล้วไม่ถูกใจที่พูดออกไปแล้วนะครับทำให้กลุ่มเครือนะครับหรือผิดพลาดไปนะครับ10 นิ้วน้อยของเราทั้ง2 คนนะครับขอกราบขอกมาขอกราบไปคุณนักซีด้วยขอบคุณครับขอบคุณเจ้าให้ถือหน้าฟ้าใหม่ใจใหม่นะเจ้าขอบคุณนะเจ้าราตรีสวัสดิ์เจ้าถ้าเดี๋ยวมีกวนเข้าทิพย์นะเจ้ามีกวนเข้าทิพย์ที่ห้องครัวประมาณกี่โมงคะแม่บ้านกวนเข้าทิพย์กี่โมงเจ้าแม่ไพ4 ทุ่มนะเจ้าให้หลวงพ่อบอกว่า2 ทุ่มเนาะกวนเข้าทิพย์นะเจ้าหรือกวนเข้าที่ขยันนะเจ้า